วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องของคนที่ชอบสะสมของโบราณจนได้ไปเจอกับกล่องหนึ่งที่มีลักษณะแปลกๆคือตัวกล่องจะมีฝาปิดที่ไม่สามารถเปิดออกได้และยังไม่มีที่สำหรับไขกุญแจด้วยความอยากรู้เขาเลยพยายามหาวิธีเปิดจนทำให้พวกเขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่ากล่องเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเล็กเหตุการณ์ย้อนกลับไปในช่วงปี 2554 คุณเล็กเป็นคนที่ชื่นชอบของเก่ามากๆเขากับเพื่อนมักจะพากันเดินไปในสถานที่ที่มีของเก่าขายในช่วงเวลาที่พวกเขาว่างๆจนมีอยู่วันหนึ่งคุณเล็กกับเพื่อนอีก3 คนได้พากันไปเดินที่จตุจักรเพื่อหาของเก่าระหว่างที่เดินอยู่นั้นคุณเล็กก็ไปสะดุดตากับร้านหนึ่งเป็นร้านขายกล่องเขาหยุดดูเพราะเห็นว่ามีกล่องใบหนึ่งดูสวยมากและก็ค่อนข้างแปลกตาลักษณะเป็นกล่องยาวๆคล้ายกับกล่องดินสอสีดำเงามีความมันๆของกล่องผิวกล่องจะมีมุกฝังอยู่และรอบๆก็จะเป็นลายไทยทั่วทั้งกล่องขนาดกว้างประมาณ10 นิ้วยาวประมาณ15 นิ้วได้ความแปลกของกล่องนี้คือด้านบนเหมือนมีฝาปิดแต่รอบๆกลับไม่มีที่ให้เปิดแม้แต่ที่เสียบกุญแจสำหรับเปิดกล่องก็ไม่มีคุณเล็กรู้สึกชอบกล่องใบนี้มากเลยถามลุงที่เป็นเจ้าของร้านว่ากล่องใบนี้ได้มาจากไหนตอนนั้นแกก็ตอบไปว่าจำไม่ได้แล้วเพราะซื้อเหมาต่อมาอีกทีแล้วก็ได้ใบนี้ติดมาด้วยคุณเล็กยื่นมือไปหยิบกล่องใบนั้นเขาเขย่ากล่องก็ได้ยินเสียงเหมือนมีของอยู่ด้านในเลยขอลุงเปิดดูแต่ลุงก็บอกว่าเปิดได้เลยถ้าทำได้เพราะลุงแกก็ลองเปิดหลายรอบแล้วก็หาที่เปิดไม่ได้คุณเล็กพยายามมองดูรอบๆก็ไม่มีที่เปิดจริงๆเขาใช้มืองัดก็งัดไม่ขึ้นเลยขอซื้อกล่องชิ้นนี้ต่อจากลุงมาตอนนั้นเขาได้มาในราคา700 บาทเพราะเขาค่อนข้างชอบดีไซน์ของกล่องก่อนที่เขาจะเดินไปหาเพื่อนๆที่อยู่ข้างหน้าเพื่อนของเขาเห็นก็ถามว่าไปซื้อกล่องอะไรมาคุณเล็กก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันเห็นกล่องมันสวยดีเขาเดินคุยกับเพื่อนไปเรื่อยๆระหว่างนั้นก็เดินดูของชิ้นอื่นๆไปจนถึงช่วงเย็นพวกเขาก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านเวลาตอนนั้นประมาณ6 โมงกว่าคุณเล็กจะมีตู้สำหรับเก็บของโบราณตั้งอยู่ที่ชั้นล่างของบ้านเขาหยิบกล่องใบนั้นไปวางแล้วก็ยืนมองในใจก็คิดว่าทำไมกล่องใบนี้มันสวยจังแล้วก็พยายามนึกว่ามันจะเปิดยังไงดียืนคิดไปได้สักพักเขาก็ขึ้นไปอาบน้ำทำธุระส่วนตัวจนเสร็จก่อนที่เขาจะเข้านอนเขาได้เดินลงมาที่หน้าตู้แล้วจ้องมองไปที่หน้ากล่องใบนั้นอีกครั้งเขาชื่นชมความสวยงามของกล่องแล้วก็ยืนคิดว่าจะเปิดกล่องยังไงดีก่อนที่จะขึ้นไปนอนข้างบนห้องในบ้านของคุณเล็กอาศัยอยู่กัน3 คนมีคุณเล็กแม่และพ่อของเขาพ่อของคุณเล็กจะกลับมาจากทำงานค่อนข้างดึกในคืนนั้นเวลาประมาณ5 ทุ่มพ่อคุณเล็กกลับมาจากทำงานตอนนั้นทุกคนในบ้านนอนหลับกันหมดแล้วแกเดินเปิดประตูเข้ามาที่ห้องนั่งเล่นพอไฟสว่างขึ้นพ่อถึงกับตกใจสิ่งที่แกเห็นคือมีชายแก่ๆยืนอยู่หน้าตู้โชว์ของเก่าลักษณะเป็นผู้ชายแก่ๆมีหนวดมีเครายาวๆสีขาวแต่งตัวด้วยผ้าจงกระเบนสีเขียวเข้มเก่าๆเสื้อแขนยาวสีขาวในมือแกถือไม้เท้ายืนหลังค่อมๆและในตาของเขาก็เป็นสีแดงไม่มีตาขาวหรือตาดำให้เห็นชายแก่คนนั้นยืนจ้องหน้าพ่อแกตกใจมากถึงกับเสียหลักล้มลงไปกับพื้นแล้วร้องเสียงดังด้วยความเจ็บทั้งแม่และคุณเล็กได้ยินก็รีบลงมาดูตอนนั้นชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าก็หายไปแล้วแม่ถามว่าพ่อเป็นอะไรพ่อก็บอกว่าแปลกมากเมื่อกี้เห็นเหมือนชายแก่ๆจ้องอยู่แต่แกน่าจะทำงานเหนื่อยเลยคิดไปเองแม่ก็บอกว่าให้พ่อไปพักผ่อนข้างบนดูลักษณะท่าทางแกจะเหนื่อยจริงๆในขณะที่คุณเล็กเริ่มรู้สึกไม่สบายใจกับสิ่งที่พ่อเห็น
เพราะปกติที่บ้านหลังนี้ก็ไม่เคยมีอะไรแปลกๆแล้วคืนนั้นก็ผ่านไปวันต่อมาคุณเล็กตื่นขึ้นมาล้างรถที่หน้าบ้านส่วนแม่ก็กำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวระหว่างที่แม่นั่งทำกับข้าวอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงบางอย่างมาจากหน้าบ้านคล้ายกับเสียงคนเดินแล้วก็ถือไม้เท้ากระทบที่พื้นดังขึ้นช้าๆเข้ามาใกล้แม่ขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นแกไม่ได้คิดอะไรคิดว่าคงเป็นเสียงคุณเล็กที่มาเดินเล่นจนเสียงมาอยู่ข้างในห้องครัวที่แม่ทำกับข้าวอยู่ระหว่างที่แม่กำลังยุ่งเรื่องการเตรียมอาหารอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงคนแก่ๆพูดขึ้นเสียงดังนี่กินได้ไหมลักษณะเสียงแข็งมากแม่ถึงกับสะดุ้งแล้วก็หันกลับไปดูแต่ก็เจอแต่ความว่างเปล่าแม่รีบเดินมาที่หน้าบ้านแล้วถามคุณเล็กว่าเมื่อกี้ตะโกนถามแม่หรือเปล่าจะกินอะไรใช่ไหมคุณเล็กมองแม่สีหน้างงๆแล้วก็ตอบไปว่าไม่ได้พูดนะแม่ผมล้างรถอยู่ตั้งนานแล้วไม่ได้เข้าไปข้างในเลยแม่ก็สงสัยว่าเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงใครก่อนที่จะเล่าเรื่องให้คุณเล็กฟังพอคุณเล็กได้ยินแบบนั้นก็รู้แล้วว่ามันเริ่มไม่ปกติตั้งแต่สิ่งที่พ่อเขาเห็นและสิ่งที่แม่ได้ยินสาเหตุน่าจะมาจากกล่องใบนั้นแน่ๆเขาคิดว่ายังไงก็ต้องเปิดกล่องออกให้ได้เขาโทรหาเพื่อนอีก3 คนให้มาหาที่บ้านพร้อมมาหาวิธีเปิดกล่องกันพอเพื่อนคนอื่นๆมาถึงเวลานั้นก็ประมาณบ่าย 3พวกเขาหยิบกล่องขึ้นมาดูพร้อมพยายามหาวิธีเปิดคุณเล็กบอกกับเพื่อนไปว่าทำยังไงก็ได้ให้กล่องเปิดออกโดยที่กล่องเป็นรอยน้อยที่สุดเพราะเขารู้สึกชอบดีไซน์ของกล่องมากๆทุกคนก็นั่งคิดกันไปนั่งคิดกันมาบางคนก็บอกว่าให้ใช้สิวแต่ก็กลัวว่ากล่องจะแตกหรือจะใช้เลื่อยกล่องก็น่าจะเป็นรอยเละแน่ๆต่างคนต่างก็คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงดีจนเวลาผ่านไปจนถึง6 โมงเย็นคุณเล็กเลยบอกเพื่อนไปว่าเดี๋ยวคืนนี้นอนเป็นเพื่อนกันที่นี่แหละจะได้มาช่วยหาวิธีเปิดกล่องกันต่อเพื่อนคนอื่นๆก็ตกลงกันแม่ได้ทำกับข้าวให้ทุกคนกินระหว่างที่กินเสร็จก็อาบน้ำแล้วพากันขึ้นไปบนห้องของคุณเล็กพร้อมกับหยิบกล่องขึ้นมาตอนนี้เวลาประมาณ3 ทุ่มกว่าเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเลยเสนอขึ้นมาว่าเดี๋ยวไปเอามีดที่ครัวมาแล้วมาแซะที่ขอบทีละนิดน่าจะงัดกล่องออกมาได้พอได้มีดมาก็ทำการแซะรอบๆแต่ขอบกล่องค่อนข้างปิดสนิทมากๆทำให้ใบมีดเข้าไปแซะไม่ได้เลยต้องมานั่งคิดกันใหม่ในตอนนั้นเองเพื่อนอีกคนในกลุ่มก็พูดขึ้นมาว่ากูมีไอเดียดีๆพวกมึงรอแป๊บก่อนที่เขาจะเดินลงไปข้างล่างแล้วขึ้นมาพร้อมกับเหล็กแบนๆคล้ายกับไขควงแต่ลักษณะบางกว่าเป็นเหมือนอุปกรณ์สำหรับลอกแผ่นและค้อนมา1 ด้ามแล้วบอกคนอื่นๆว่าเขาจะใช้เหล็กนี้งัดไปที่กล่องพร้อมค่อยๆใช้ค้อนตอกลงไปเพื่อนทุกคนก็โอเคคิดว่าวิธีนี้น่าจะใช้ได้คุณเล็กก็ได้เอากล่องมาตั้งบนเก้าอี้แล้วเพื่อนอีกคนก็พยายามหามุมสำหรับตอกก็เห็นว่ามีจุดหนึ่งที่กว้างกว่าจุดอื่นๆคิดว่าน่าจะเป็นด้านที่ฝาเปิดออกเขาเอาแท่งเหล็กไปตั้งไว้ตรงรอยต่อแล้วกำลังจะทุบในตอนนั้นเองอยู่ๆไฟหลอดนีออนในบ้านก็กระพริบ3 ครั้งก่อนที่จะได้ยินเสียงเหมือนหลอดไฟช็อตแล้วไฟก็ดับลงทันทีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นช่างไฟก็ตะโกนถามคุณเล็กในความมืดไอ้เล็กคัทเอาท์อยู่ตรงไหนไฟน่าจะช็อตขยับนิดหน่อยไฟก็น่าจะติดเพื่อนคนอื่นๆก็ช่วยกันเปิดไฟจากโทรศัพท์มือถือเพื่อให้ไฟสว่างคนที่เป็นช่างไฟก็บอกว่าหาเก้าอี้ให้หน่อยจะปีนขึ้นไปดูที่หลอดไฟพอส่องดูก็เจอกับเก้าอี้ที่มีกล่องสีดำตั้งอยู่เขาหยิบกล่องออกมาวางไว้แล้วเข็นเก้าอี้ให้เพื่อนระหว่างที่เพื่อนกำลังเช็คไฟอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงคนแก่ดังขึ้นในห้องพวกมึงจะทำอะไรกันตอนนั้นทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดเ
พื่อนคนหนึ่งตกใจเลยพูดขึ้นมาว่าใครพูดวะไอ้เล็กมึงพูดเหรอคุณเล็กก็บอกว่าไม่ได้พูดตอนนั้นทุกคนต่างก็ขนลุกเพราะเสียงที่ได้ยินเป็นเสียงคนแก่ๆไม่น่าใช่เพื่อนคนใดคนหนึ่งแน่ๆพวกเขารีบบอกให้เพื่อนซ่อมไฟให้เสร็จไม่ทันที่พวกเขาจะหายกลัวก็ได้ยินเสียงคนถีบประตูห้องเสียงดังราวกับจะพังประตูออกมาให้ได้ทุกคนมานั่งรวมกันที่กลางห้องเพื่อนที่ซ่อมไฟก็พยายามรีบซ่อมจนสุดท้ายไฟในห้องก็สว่างขึ้นแล้วเสียงถีบประตูก็เงียบไปทุกคนรีบหยิบกล่องแล้ววิ่งไปที่ห้องข้างล่างตอนนี้ไฟในบ้านห้องอื่นๆกลับติดอยู่ตามปกติไม่ได้มีไฟห้องไหนดับเพื่อนเลยบอกว่าเหตุการณ์มันเริ่มแปลกๆแล้วนะคุณเล็กก็บอกว่าใช่เพราะก่อนหน้านี้ทั้งพ่อและแม่ของเขาก็เจอเรื่องราวแปลกๆเหมือนกันแล้วก็คุยกันว่าจะเอายังไงต่อดีคุณเล็กเลยบอกว่าเดี๋ยวเอาแบบนี้เขาจะเอากล่องไปวางไว้บนห้องนอนแล้วพวกเราก็เข้านอนพร้อมกันทั้ง4 คนเรื่องเปิดกล่องเอาไว้ที่หลังถ้าเจอผีหรือเจออะไรไม่ดีก็เจอด้วยกันนี่แหละพอขึ้นไปบนห้องคุณเล็กก็ตั้งกล่องไว้ที่โต๊ะบนหัวเตียงแล้วก็เริ่มเข้านอนกันทุกอย่างดูเหมือนจะไม่มีอะไรจนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนอยู่ๆด้านนอกตรงบันไดทางขึ้นก็มีเสียงเหมือนคนเดินลักษณะเป็นคนถือไม้เท้าเดินมาทีละขั้นทีละขั้นคุณเล็กสะกิดเพื่อนที่อยู่ข้างๆเพื่อนคนอื่นๆก็พูดเบาๆว่าได้ยินแล้วได้ยินเหมือนกันเสียงเริ่มเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนมาหยุดที่หน้าห้องคุณเล็กแล้วเสียงก็หายไปคุณเล็กและเพื่อนๆคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรแล้วทันใดนั้นเองก็มีเสียงคนแก่ๆพูดขึ้นมึงมายุ่งอะไรกับของของกูมึงมายุ่งอะไรกับของของกูมึงมายุ่งอะไรกับของของกูพอสิ้นเสียงพูดก็มีเสียงถีบประตูดังขึ้นเสียงดังรอบนี้ดังมากจนเหมือนประตูจะพังออกทุกคนในห้องถึงกับช็อกตัวเกรงเพื่อนคนหนึ่งพยายามยื่นมือไปเปิดไฟที่หัวเตียงพอเปิดติดเสียงนั้นก็หายไปพวกเขารีบเปิดประตูออกมาแล้วก็เคาะไปที่ประตูห้องแม่ที่อยู่ข้างๆบอกให้แม่เปิดประตูให้หน่อยพอเข้าไปข้างในคุณเล็กก็พูดเสียงสั่นว่าแม่ได้ยินเสียงถีบประตูไหมแม่ก็ทำสีหน้างงๆบอกว่าเสียงถีบประตูอะไรแม่นั่งดูข่าวอยู่ก็ไม่เห็นมีเสียงอะไรนะทุกคนมองหน้ากันเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วเพราะเสียงก็ดังขนาดนั้นทำไมแม่ถึงไม่ได้ยินเพื่อนคนหนึ่งเลยบอกมาว่าขอนอนในห้องด้วยนะครับแม่ก็มองหน้าทุกคนแปลกๆถามว่าไปเล่นอะไรกันมาคุณเล็กก็บอกว่าไม่ได้เล่นอะไรแม่เลยพูดว่านอนรวมในห้องนี้ก็ได้แต่อย่าเสียงดังกันล่ะทุกคนก็เข้านอนด้วยกันกับแม่จนเช้าแม่จะเป็นคนที่ชอบตักบาตรตอนเช้าเลยปลุกทุกคนให้มาทำบุญพร้อมกันเพราะเมื่อคืนเพิ่งเจอเรื่องไม่ดีมาระหว่างที่พระมาถึงทุกคนก็ทำการตักบาตรหลวงพ่อได้มองเข้าไปในบ้านและถามว่าที่บ้านมีอะไรกันเหรอโยมเห็นคนแต่งชุดไทยในบ้านทุกคนก็หันกลับไปมองแต่ก็ไม่เจออะไรแม่เลยตอบกลับไปว่าไม่มีนะหลวงพ่อพอแกได้ยินแบบนั้นแกก็พยักหน้าแล้วก็พูดว่าก่อนที่แกจะเดินออกไปทั้งคุณเล็กและเพื่อนก็คุยกันว่าน่าจะเป็นเพราะกล่องสีดำใบนั้นแน่ๆในวันนั้นคุณเล็กก็บอกให้เพื่อนๆรีบขึ้นรถเพื่อจะเอากล่องใบนี้ไปวัดหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีพอไปถึงก็เข้าไปหาหลวงตาที่เขานับถือคุณเล็กยื่นกล่องใบนี้ให้แล้วก็เริ่มเล่าเรื่องที่มาของกล่องว่าได้มายังไงแล้วตั้งแต่ได้กล่องมาก็เจอเรื่องอะไรมาบ้างหลวงตาฟังจบแกก็ยื่นมือเข้ามาแตะที่ตัวกล่องในตอนที่มือหลวงตาแตะไปที่กล่องหลวงตาก็สะดุ้งแล้วก็รีบดึงมือกลับไปทันทีสีหน้าหลวงตาเริ่มเปลี่ยนไปแกหันไปหาเด็กวัดที่อยู่ข้างๆแล้วบอกว่าให้เด็กวัดไปตามลุงคนหนึ่งชื่อว่าลุงปลื้มก่อนที่ลุงปลื้มจะเข้ามาแล้วหลวงตาก็ยื่นกล่องนี้ให้ดู
ลุงปลื้มค่อยๆมองไปรอบๆกล่องแล้วแกก็พูดว่ากล่องใบนี้สวยมากกล่องนี้เรียกว่ากล่องซ่อนสลักเป็นกล่องที่คนสมัยก่อนเขาทำกันเพื่อซ่อนของไม่ให้คนอื่นเปิดได้ลุงตาเลยถามว่าพอจะเปิดได้ไหมลุงปลื้มก็บอกว่าตอนที่แกเด็กๆทวดแกเคยหยิบกล่องแบบนี้มาแล้วก็เปิดให้ดูเดี๋ยวแกจะขอลองเปิดดูก่อนลุงปลื้มหยิบกล่องใบนั้นขึ้นมาดูรอบๆเหมือนหาอะไรบางอย่างแล้วก็ไปเจอกับเดือยแหลมๆเล็กๆข้างๆกล่องแกใช้เล็บแกกดเข้าไปฝากล่องก็กระเด็นออกมาแบบง่ายๆภายในกล่องจะมีแท่งโลหะยาวๆมีอักขระเขียนอยู่รอบๆตรงกลางจะมีขี้ใต้อุดอยู่หลวงตาบอกว่าอันนี้เรียกว่าตะกุดเป็นตะกุดของคนมอญในสมัยก่อนที่เวลามีบรรพบุรุษตายเขาจะเอาเท่ากระดูกมาทำเป็นตะกุดไว้หลวงตาได้แกะขี้ใต้ที่ตัวตะกุดออกมาปรากฏว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเป็นผงกระดูกจริงๆทุกคนที่อยู่ตรงนั้นถึงกับตกใจหลวงตาได้เอาเท่ากระดูกใส่กลับไปที่เดิมแล้วก็บอกคุณเล็กว่าขอบิณฑบาตกล่องใบนี้ซึ่งคุณเล็กก็ยินดีที่จะให้หลวงตาตอนนั้นก็หยิบตะกุดวางในจีวรแล้วก็กำไว้พร้อมกับท่องคาถาอะไรบางอย่างจากนั้นก็พรมน้ำมนต์ให้คุณเล็กและเพื่อนๆก่อนที่พวกเขาจะเดินทางกลับบ้านตอนนี้ทุกคนก็เริ่มสบายใจคิดว่าทุกอย่างน่าจะจบแล้วคุณเล็กเลยบอกเพื่อนคนอื่นๆไปว่าเดี๋ยวคืนนี้ให้นอนที่บ้านเขาอีกคืนละกันไหนๆก็อยู่กันครบแล้วเพราะเมื่อคืนก็ไม่ค่อยได้นอนเพื่อนก็ตอบตกลงเย็นวันนั้นคุณเล็กและเพื่อนๆนั่งคุยกันอยู่ที่ห้องนั่งเล่นทุกคนก็คุยกันไปเรื่อยถึงเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องตอนที่พวกเขาเด็กๆจนเวลาผ่านไปจนเกือบจะ4 ทุ่มพื้นที่บ้านคุณเล็กจะเป็นเขตชนบททำให้รอบๆนั้นจะค่อนข้างเงียบไม่ค่อยมีรถผ่านอยู่ๆหมาในบ้านก็หอนลากยาวมาจากท้ายหมู่บ้านจนมาถึงหน้าบ้านของคุณเล็กเลยบอกว่าเราเข้านอนกันดีกว่าได้ยินเสียงหมาหอนแล้วก็ขนลุกคนอื่นๆก็เห็นด้วยในตอนที่เข้านอนปลายเตียงของคุณเล็กจะมีหน้าต่างบานใหญ่ๆคุณเล็กจะชอบเปิดม่านทิ้งไว้เพื่อให้ตอนเช้ามีแสงพระอาทิตย์ส่องเข้ามาระหว่างที่ทุกคนนอนหลับประมาณเที่ยงคืนกว่าจากที่ทุกคนกำลังเคลิ้มๆจะหลับอยู่ๆก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรหล่นลงพื้นใกล้หน้าต่างตอนนั้นทั้งคุณเล็กและเพื่อนของเขาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกันทุกคนมองหน้ากันแล้วก็ค่อยๆหันไปมองที่หน้าต่างสิ่งที่เขาเห็นคือชายแก่ๆผมยาวๆมีเคราสีขาวนุ่งโจงกระเบนสีม่วงเสื้อแขนยาวสีขาวถือไม้เท้ายืนอยู่ที่หน้ากระจกชายคนนั้นทุบไม้เท้าเสียงดังแล้วชี้นิ้วไปที่หน้าคุณเล็กและเพื่อนๆเขาพูดว่าพวกมึงไปเอาของกูมาเดี๋ยวนี้พวกมึงไปเอาของกูมาเดี๋ยวนี้ทุกคนตกใจมากเพื่อนคุณเล็กถึงกับกรี๊ดแตกเสียงดังก่อนที่ทุกคนจะวิ่งมาข้างล่างอีกครั้งรอบนี้พวกเขาเจอหนักกว่ารอบก่อนๆตอนแรกก็คิดว่าเรื่องจะจบแล้วทำไมผีถึงยังตามมาหลอกหลอนเขาอีกแล้วตอนนั้นพ่อของเขาก็กลับมาจากเลิกงานพอดีคุณเล็กรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังพ่อก็บอกว่าให้ไปนั่งสงบสติอารมณ์ข้างล่างก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยไปเอากล่องกลับไปคืนเจ้าของพอเช้าวันถัดมาคุณเล็กกับเพื่อนๆก็รีบกลับไปที่วัดเดิมเขากำลังขึ้นไปหาหลวงตาแต่ยังไม่ทันจะเหยียบขั้นบันไดหลวงตาก็เดินออกมาแล้วก็พูดว่าวิญญาณตนนี้แรงมากหลวงตาเอาไม่อยู่เขาจะกลับไปที่ของเขาแล้วหลวงตาก็บอกให้คุณเล็กเอากล่องกลับไปเก็บที่เดิมคุณเล็กทำอะไรไม่ได้ก็เลยต้องหยิบกล่องกลับมาตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปคืนที่ไหนมีแค่ทางเดียวคือเอาไปคืนคนที่เขาซื้อต่อมาคุณเล็กขับรถไปที่สวนจตุจักรทันทีแต่โชคดีที่วันนั้นเขาได้เจอลุงคนที่มาขายของให้เขาพอดีเขาเลยยื่นกล่องให้ลุงแล้วบอกว่าผมเอามาคืนครับลุงก็มองหน้าแล้วแกก็บอกว่าคืนของได้แต่ให้คืนเงินลุงคืนให้ไม่ได้นะคุณเล็กก็บอกว่าไม่ต้องคืนก็ได้ลุงแต่ผมขอเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมลุงคิดอยู่สักพักแกก็ตอบว่าได้คุณเล็กเลยหยิบโคมไฟเก่าๆมาแทนแล้วเขาก็กลับบ้านไป
ในคืนนั้นคุณเล็กก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกแต่แม่เขามาเล่าให้ฟังตอนเช้าว่าเมื่อคืนฝันว่ามีคนแก่ๆถือไม้เท้ามายืนอยู่หน้าบ้านแล้วหันมาพูดกับแม่เสียงแข็งว่าถ้าเอามาคืนแล้วก็ถือว่าแล้วต่อกันกูจะไม่มายุ่งที่นี่อีกพวกมึงจำไว้ของกูมึงอย่ายุ่งหลังจากเหตุการณ์นั้นคนในบ้านก็ไม่เคยเจออะไรแปลกๆอีกเลยมีวันหนึ่งคุณเล็กได้กลับไปเดินดูของเก่าที่จตุจักรอีกครั้งเขาเลยเดินไปที่ร้านลุงเพื่อจะไปดูว่ากล่องนี้ขายไปแล้วหรือยังแต่พอไปถึงร้านก็เจอแต่หลานชายแกคุณเล็กเลยถามว่าลุงไปไหนหลานชายแกก็บอกว่าลุงตายไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแกเปิดแอร์นอนในรถแล้วอยู่ดีๆก็ตายในรถเลยคนมาเห็นอีกทีก็ตอนเช้าแล้วความแปลกก็คือหลานแกบอกว่าตอนที่แกตายแกนอนกอดกล่องสีดำใบนั้นอยู่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมแกถึงกอดหลานแกเลยหยิบกล่องใบนั้นขึ้นมามันเป็นกล่องเดียวกับที่คุณเล็กเอามาคืนหลานลุงยังถามอีกว่าพี่ซื้อไหมเดี๋ยวผมลดราคาให้ก่อนที่คุณเล็กจะตอบกลับไปว่าไม่ชอบสะสมกล่องแล้วก็รีบเดินหนีออกมาทันทีหลังจากนั้นทุกครั้งที่คุณเล็กซื้อของเก่าๆเขาจะสืบประวัติดูทุกครั้งเพราะกลัวว่าจะเจอเรื่องราวหลอนๆตามมาอีกและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเล็กได้เล่าให้ฟังเครื่องดนตรีไทยทุกชนิดต่างก็มีครูบาอาจารย์สิงสถิตอยู่ทั้งนั้นทุกคนที่เล่นหรือเรียนดนตรีไทยก่อนเริ่มเล่นจะต้องยกมือไหว้ก่อนและเมื่อเลิกเล่นก็จะต้องยกมือไหว้อีกครั้งโดยมีความเชื่อว่าการไหว้เครื่องดนตรีไทยเป็นการแสดงความเคารพต่อครูบาอาจารย์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งที่เขาได้มาพร้อมกับบ้านหลังใหม่แต่เครื่องดนตรีไทยชนิดนี้เองที่ทำให้คนในบ้านต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่าเปิงมางเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเปิ้ลเหตุการณ์เกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2545ซึ่งในช่วงนั้นพ่อของคุณเปิ้ลได้ซื้อบ้านหลังใหม่ในจังหวัดชัยนาทบ้านหลังนี้มีลักษณะเป็นบ้านไม้ทั้งหลังอยู่ติดกับริมแม่น้ำทำให้บรรยากาศรอบๆค่อนข้างดีพ่อของเขาได้ติดต่อซื้อมาจากเฒ่าแก่โรงสีอีกทีหนึ่งเป็นบ้านมือสองที่แกไม่ได้อยู่แล้วคนที่อาศัยอยู่ในบ้านจะมี4 คนมีคุณเปิ้ลพ่อของเขาพี่สาวของเขาแล้วก็แฟนของพี่สาวในตอนนั้นพี่สาวของคุณเปิ้ลกำลังตั้งท้องอยู่ภายในบ้านหลังนี้จะมีห้องเล็กๆอยู่ห้องหนึ่งซึ่งเปิดเข้าไปก็จะเป็นห้องพระแล้วในห้องพระก็จะมีเปิงมางใหญ่ๆตั้งอยู่เปิงมางคือเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งลักษณะคล้ายกลองผูกรวมกันเป็นวงกลมคนที่ตีกลองจะต้องไปนั่งอยู่ตรงกลางพ่อของคุณเปิ้ลคิดว่าเจ้าของบ้านน่าจะแถมไว้ให้เขาเลยเอาผ้าไปเช็ดถูเพื่อทำความสะอาดเกือบทุกวันเพราะตัวเปิงมางค่อนข้างสวยทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านตามปกติจนเวลาผ่านไปพี่สาวของคุณเปิ้ลก็คลอดลูกออกมาแล้วตั้งชื่อว่าน้องแม็กพอน้องแม็กอายุได้ประมาณ3 ขวบน้องแม็กเริ่มพูดได้และตั้งแต่วันนั้นเหตุการณ์ในบ้านก็เปลี่ยนไปตอนที่น้องแม็กกำลังหัดพูดน้องแม็กชอบพูดคำว่ารัชชัยยุทธรัชชัยยุทธเขาเริ่มพูดคำนี้เป็นคำแรกก่อนที่เขาจะพูดคำว่าพ่อหรือคำว่าแม่ด้วยซ้ำซึ่งคำนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีความหมายอะไรตอนนั้นทุกคนก็คิดว่าน้องแม็กยังเด็กก็เลยน่าจะพูดไปเรื่อยจนมีอยู่วันหนึ่งพ่อของคุณเปิ้ลจะเป็นคนชอบสวดมนต์มากทุกๆคืนพ่อของเขาจะไปสวดมนต์ในห้องพระในคืนนั้นน้องแม็กก็คลานเล่นไปมาตามปกติอยู่ทั่วบ้านจนได้คลานเข้าไปในห้องพระภายในห้องจะมีพ่อของคุณเปิ้ลและพี่สาวของเขากำลังนั่งสวดมนต์พี่สาวของคุณเปิ้ลเห็นว่าน้องแม็กคลานเข้ามาใกล้ๆเลยเดินไปอุ้มน้องแม็กเ
พื่อให้น้องแม็กมานั่งฟังพ่อสวดมนต์ไปด้วยกันแต่ตอนนั้นเองน้องแม็กก็ได้ชี้ไปที่เปิงมางที่วางอยู่ในห้องแล้วเขาก็พูดซ้ำๆว่ารัชชัยยุทธรัชชัยยุทธรัชชัยยุทธเขาพูดแบบนี้อยู่หลายรอบจนคนในบ้านเริ่มตกใจแล้วแม่ของเขาก็ได้อุ้มน้องแม็กออกไปข้างนอกเวลาผ่านไปน้องแม็กก็ยังพูดชื่อรัชชัยยุทธอยู่เรื่อยๆจนน้องแม็กอายุได้ประมาณ5 ขวบช่วงนั้นพ่อของคุณเปิ้ลรู้สึกว่าอยากเอาเปิงมางมาโชว์เลยหยิบออกมาจากห้องพระแล้วเอามาวางไว้ด้านนอกแทนในทุกๆวันหลังเลิกเรียนน้องแม็กจะชอบมายืนมองเปิงมางก่อนที่เขาจะไปวิ่งเล่นกับเพื่อนๆและความแปลกคือทุกๆ5 ทุ่มน้องแม็กจะเข้าไปนั่งตีกลองเปิงมางเล่นจนมีวันหนึ่งในวันนั้นตรงกับวันเสาร์ทุกคนในบ้านจะนอนค่อนข้างดึกเหตุการณ์ก็เหมือนเดิมเวลา5 ทุ่มน้องแม็กก็ได้เดินเข้าไปตีกลองเปิงมางแต่รอบนี้เขาตีเสียงดังมากเสียงกลองดังสนั่นไปทั่วทั้งบ้านแม่ของเขาได้ยินก็เลยดุเข้าไปน้องแม็กเลิกตีได้แล้วเสียงดังแต่น้องแม็กก็ยังคงตีอยู่อย่างนั้นพร้อมกับพูดว่าน้องแม็กไม่ได้ตีรัชชัยยุทธจับมือตีเขาพูดแบบนั้นซ้ำๆน้องแม็กไม่ได้ตีรัชชัยยุทธจับมือตีแม่พยายามบอกให้เขาหยุดแต่ก็ไม่ยอมหยุดจนแม่โมโหต้องเดินไปอุ้มน้องแม็กออกมาจากกลองแม่ของเขาเริ่มรู้สึกไม่ดีเพราะที่มือของน้องแม็กได้มีรอยเหมือนคนกำที่ข้อมือของเขาลักษณะเป็นรอยช้ำสีเขียวๆทุกคนในบ้านเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติชื่อรัชชัยยุทธยังคงวนเวียนอยู่ในหัวของพวกเขาผ่านไปอีกวันในวันนั้นตรงกับวันโกนพอดีน้องแม็กได้เข้าไปนอนในห้องกับแม่โดยมีคุณเปิ้ลและพ่อของเขานอนอยู่ด้วยอยู่ดีๆน้องแม็กก็พูดว่ารัชชัยยุทธเดินเข้ามาแล้วทุกคนได้ยินแบบนั้นเริ่มกลัวแล้วก็พูดว่ารัชชัยยุทธไหนรัชชัยยุทธอะไรไม่มีรัชชัยยุทธน้องแม็กก็ชี้ไปที่ด้านหน้าห้องนั่นไงรัชชัยยุทธเขายิ้มให้แม็กด้วยเดี๋ยวคอยดูนะเขาจะเอาน้องแม็กไปตีกลองแล้วตอนนั้นเองหมาในหมู่บ้านก็หอนกันเป็นทอดๆน้องแม็กมีอาการแบบนี้อยู่บ่อยครั้งบางวันเขาก็ตีกลองมั่วๆไปเรื่อยๆแต่มีวันหนึ่งน้องแม็กได้เข้าไปตีกลองเปิงมางแต่รอบนี้พ่อของคุณเปิ้ลรู้สึกว่าทำนองมันดูแปลกๆไม่เหมือนกับการตีมั่วๆทั่วไปดูคล้ายกับเพลงอะไรสักอย่างพ่อของคุณเปิ้ลปล่อยให้แม็กตีไปเรื่อยๆจนเวลาผ่านไปถึงเที่ยงคืนข้ามมาอีกวันน้องแม็กก็หยุดตีพ่อของคุณเปิ้ลได้ถามน้องแม็กไปว่าหยุดตีแล้วเหรอน้องแม็กก็ตอบมาว่าหยุดแล้วก่อนจะเดินกลับไปห้องนอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นซึ่งความแปลกคือในทุกๆคืนน้องแม็กจะตีอยู่แบบนั้นแต่พอตอนกลางวันพ่อลองให้น้องแม็กตีเขากลับบอกว่าตีไม่เป็นและทั้งวันเขาจะไม่เข้าไปใกล้เปิงมางเลยหลังจากคืนนั้นพ่อของคุณเปิ้ลนึกอะไรขึ้นได้บางอย่างด้วยความที่แกเป็นครูนาฏศิลป์อยู่แล้วแกมีเพื่อนที่รู้จักคนหนึ่งมีอาชีพครูเหมือนกันแต่สอนเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยในจังหวัดนครปฐมเลยโทรไปชวนเพื่อนให้มานอนที่บ้านพร้อมกับเล่าเรื่องน้องแม็กให้ฟังว่าเขาตีกลองเปิงมางเป็นตั้งแต่5 ขวบเพื่อนของเขาได้ยินแบบนั้นก็พูดออกมาว่าเป็นไปไม่ได้ที่เด็ก5 ขวบจะตีกลองเปิงมางเป็นแล้วยิ่งบอกว่าตีเป็นจังหวะเพลงก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยเพื่อนของพ่อก็อยากเห็นด้วยตาตัวเองวันนั้นเลยตกลงเข้ามานอนที่บ้านผ่านไปจนถึงเวลา5 ทุ่มตรงพ่อของคุณเปิ้ลและเพื่อนของเขาได้นั่งอยู่ใกล้ๆโดยจิบกาแฟไปด้วยจ้องมองที่หน้าน้องแม็กไปด้วยน้องแม็กก็เดินเล่นอยู่รอบๆตามปกติจนจู่ๆน้องแม็กก็พูดขึ้นกับอากาศว่าไปไหนรัชชัยยุทธ
วันนี้ไม่ตีกลองแล้วนะแล้วอยู่ๆน้องแม็กก็ค่อยๆหันไปทางกลองเปิงมางเหมือนกำลังมองใครบางคนที่เดินอยู่จากนั้นน้องแม็กก็ค่อยๆเดินลงไปที่กลองแล้วเขาก็เริ่มตีพอได้ยินแบบนั้นเพื่อนของพ่อก็ถึงกับยืนอึ้งแล้วบอกว่าจังหวะที่น้องแม็กตีอยู่เป็นเพลงครูเพลงหนึ่งแต่เขาก็พูดกลับไปว่าจังหวะกลองคล้ายเพลงครูก็จริงแต่มีจังหวะที่ตีผิดๆถูกๆตอนนั้นเองน้องแม็กก็พูดสวนมาทันทีที่ผิดคือพวกคุณต่างหากที่เอาไปดัดแปลงกันเองเพื่อนของพ่อเขาถึงกับขนลุกมือที่ถือแก้วของเขาก็สั่นไปหมดแล้วน้องแม็กก็พูดต่อรัชยุทธบอกว่าที่เล่นกันไม่ใช่แบบนี้แต่ถูกเอาไปดัดแปลงจนเพี้ยนทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นก็ต่างพากันตกใจกับสิ่งที่น้องแม็กพูดหลังจากเหตุการณ์นั้นพ่อก็เริ่มรู้สึกว่ามันแปลกมากขึ้นเรื่อยๆและต้นเหตุก็น่าจะมาจากเปิงมางเขาตั้งใจว่าถ้ามีเวลาจะเอาเปิงมางอันนี้ไปทิ้งเวลาผ่านไปช่วงนั้นพ่อของคุณเปิ้ลค่อนข้างยุ่งเลยลืมเรื่องกลองเปิงมางแต่เหตุการณ์แปลกๆก็ยังคงเกิดขึ้นในบ้านเรื่อยๆจนถึงวันโกนอีกวันพ่อได้เอาน้องแม็กมานอนในห้องแล้วก็ปิดประตูวันนี้พ่อตั้งใจจะพาน้องแม็กเข้านอนเร็วกว่าปกติในห้องจะมีพ่อคุณเปิ้ลแม่ของน้องแม็กและคุณเปิ้ลซึ่งวันนั้นพี่เขยของเขาไม่อยู่เพราะต้องไปทำงานที่กรุงเทพพอเวลาผ่านไปจนถึง5 ทุ่มน้องแม็กก็ได้พูดกับอากาศเหมือนเดิมรัชชัยยุทธวันนี้เราไม่ได้ไปตีนะแล้วอยู่ๆหน้าต่างรอบๆห้องก็มีเสียงคนเคาะประตูดังขึ้นทุกคนในห้องได้ยินเสียงเหมือนกันหมดน้องแม็กก็พูดต่อว่าถ้าไม่ให้น้องแม็กไปตีรัชชัยยุทธก็จะเคาะประตูอยู่แบบนี้ทั้งคืนทุกคนได้แต่นั่งเกาะกลุ่มรวมกันด้วยความกลัวแล้วน้องแม็กก็ชี้ไปที่หน้าประตูนั่นไงรัชชัยยุทธเดินมาแล้วรัชชัยยุทธยิ้มให้น้องแม็กด้วยทุกคนในห้องได้แต่นั่งกอดกันเพราะเขากลัวจนตัวสั่นจนเวลาผ่านไปน้องแม็กอายุได้8 ขวบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆน้องแม็กยังคงตีกลองเปิงมางทุกๆ5 ทุ่มของทุกวันตอนนี้พ่อของคุณเปิ้ลอยากพิสูจน์อะไรบางอย่างคืนนั้นเลยให้น้องแม็กและคนอื่นๆนอนรวมกันที่ห้องโดยแกได้เอาพระที่แกมีอยู่ห้อยที่คอน้องแม็กไว้แล้วพูดลอยๆไปว่าถ้าวิญญาณนี้มีจริงๆแล้วก็คืนนี้จะไม่ให้น้องแม็กไปตีกลองด้วยถ้าอยากตีก็ตีไปเลยแล้วพ่อก็เอาแป้งโรยรอบๆกลองเปิงมางให้ทั่วพอถึงเวลา5 ทุ่มตอนนี้ทุกคนจะอยู่ในห้องกันตอนนี้ทุกคนได้ยินเสียงคนตีกลองเปิงมางเบาๆทุกคนในห้องต่างมองหน้ากันเพราะตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้านนอกจากพวกเขาเสียงกลองจากที่เบาๆก็ค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆดังจนสนั่นลั่นไปทั่วบ้านพ่อของคุณเปิ้ลตัดสินใจเปิดไฟแล้วออกมาจากห้องเขาไปตรงจุดที่ตั้งเปิงมางอยู่ปรากฏว่ารอบๆเปิงมางมีรอยเท้าคนเดินเต็มไปหมดแต่สิ่งที่แปลกไปกว่านั้นเมื่อพ่อเอาเท้าไปเทียบกับรอยที่อยู่บนแป้งกลับพบว่ารอยนั้นใหญ่กว่ารอยเท้าของพ่อเกือบ2 เท่าซึ่งหมายความว่าคนที่เดินอยู่รอบๆต้องตัวใหญ่มากๆทุกคนเริ่มเครียดไม่รู้จะทำยังไงดีเลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะพากันไปทำบุญในวัดหนึ่งที่สระบุรีซึ่งวัดนี้จะมีพระอาจารย์ชื่อดังอยู่พอเช้าวันรุ่งขึ้นก็เดินทางไปที่วัดระหว่างที่ทุกคนกำลังถวายสังฆทานหลวงพ่อก็ทักไปว่าแล้วคนที่อยู่ในรถไม่เรียกลงมาด้วยเหรอทุกคนมองหน้ากันแล้วบอกหลวงพ่อว่ามากันแค่นี้ในตอนนั้นเองน้องแม็กก็หันไปที่รถแล้วพูดขึ้นมาว่าเข้ามาเลยรัชชัยยุทธเข้ามาเลยรัชชัยยุทธ
จู่ๆหลวงพ่อก็เคาะไปที่พื้นไม้3 ครั้งแล้วพูดว่าที่นี่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านเข้ามาไม่ได้พอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็รีบเล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็บอกว่าเดี๋ยวอาตมาจะขอเข้าไปดูที่บ้านหน่อยพอครบ3 วันหลวงพ่อก็เข้ามาที่บ้านซึ่งตอนนั้นเป็นเวลากลางวันระหว่างที่หลวงพ่อเหยียบขั้นบันไดขั้นแรกเพื่อที่จะขึ้นไปบนบ้านแค่ก้าวเท้าเหยียบหมาแถวนั้นก็หอนกันเป็นแถวด้านในบ้านตอนนี้จะค่อนข้างมืดเลยเปิดไฟไว้ทั้งหลังพอหลวงพ่อเดินตรงไปที่ห้องพระไปหยุดอยู่หน้ากลองเปิงมางแล้วหลวงพ่อก็ค่อยๆยื่นมือไปจับที่ตัวกลองพอมือของหลวงพ่อได้ไปแตะอยู่ๆไฟทั้งหมดในบ้านก็ดับลงทันทีน้องแม็กก็พูดขึ้นมาว่ารัชชัยยุทธปิดไฟทำไมหลวงพ่อบอกกับทุกคนว่าเด็กคนนี้มีเซนส์และวิญญาณตนนี้ก็มีอยู่นานแล้วเพราะห่วงสมบัติแล้วหลวงพ่อก็หันไปหาเปิงมางแล้วก็พูดว่าเดี๋ยวไปอยู่กับเรานะแล้วก็ขอบิณฑบาตเปิงมางอันนี้กับพ่อของคุณเปิ้ลซึ่งพ่อของเขาก็ยินดีจะให้หลวงพ่อไปในตอนที่ทุกคนกำลังจะพากันย้ายกลองเปิงมางมีพ่อของคุณเปิ้ลและคุณเปิ้ลช่วยกันยกแต่ยกยังไงก็ยกไม่ขึ้นน้องแม็กได้ชี้แล้วก็พูดว่ารัชชัยยุทธไปยืนอยู่บนนั้นทำไมหลวงพ่อเลยพูดว่าจะเป็นเปรตหวงของทำไมในเมื่อร่างกายก็ไปแล้วพอหลวงพ่อพูดจบเปิงมางกลับถูกยกขึ้นรถได้ง่ายทุกคนเดินทางไปถึงวัดประมาณบ่าย3ไปส่งหลวงพ่อแล้วก็ยกเปิงมางลงพอเข้าเขตวัดหมาในวัดต่างก็หอนรับเป็นทอดๆทั้งที่แดดยังสว่างมากแล้วอยู่ดีๆน้องแม็กก็ร้องไห้งอแงเขาพูดว่ารัชชัยยุทธไม่อยู่แล้วรัชชัยยุทธไปแล้วหลวงพ่อก็พูดว่าให้มาอยู่กับเรานี่แหละจะได้มากรรมฐานด้วยกันแล้วไปอยู่ในภพภูมิที่มันดีๆจากนั้นทุกคนก็พากันเดินทางกลับบ้านแล้วหลังจากวันนั้นเหตุการณ์แปลกๆที่เคยเกิดขึ้นที่บ้านก็ไม่เคยเกิดขึ้นอีกเลยด้วยความสงสัยพ่อของคุณเปิ้ลได้ไปสืบประวัติบ้านหลังนี้แต่บ้านหลังนี้ก็ไม่เคยมีประวัติอะไรแปลกๆแต่กลองเปิงมางเฒ่าแก่ที่ขายบ้านหลังนี้ได้เล่าให้ฟังว่าเขาได้ไปซื้อต่อจากวงปี่พาทย์เก่าในจังหวัดซึ่งสืบไปสืบมาก่อนที่เปิงมางอันนี้จะตกอยู่ในมือเฒ่าแก่เจ้าของเดิมของเขามีชื่อว่ารัชชัยยุทธซึ่งตรงกับที่น้องแม็กพูดมาตั้งแต่เด็กแต่เฒ่าแก่ก็บอกว่าเขาอยู่บ้านนี้ก็ไม่เคยเจออะไรเลยและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเปิ้ลได้เล่าให้ฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่มีเหตุให้กลับบ้านไปยังบ้านเกิดที่ต่างจังหวัดด้วยความที่ไม่ได้กลับนานมากทำให้เขาไม่ค่อยรับรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของเขามากนักเขาได้เดินไปทักทายคนที่เคยรู้จักจนทำให้เกิดเรื่องราวหลอนๆตามติดตัวเขามาจนถึงกรุงเทพกับเรื่องที่มีชื่อว่ารองเท้าแดงเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณกรณ์เขาเล่าให้ฟังว่าในสมัยที่เขาเป็นเด็กเขาได้อาศัยไปอยู่กับตากับยายที่อำเภอแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีเพราะพ่อกับแม่ของเขาต้องกลับมาทำงานที่กรุงเทพตากับยายของกรณ์ช่วงนั้นแกจะมีอาชีพเสริมคือรับเลี้ยงดูเด็กในตอนที่พ่อกับแม่ของเขาไม่อยู่หรือไปทำธุระแล้วไม่มีเวลาเลี้ยงดูซึ่งก็มีคนในหมู่บ้านหลายคนเอาลูกมาฝากแกเลี้ยงรวมถึงครูสาวรสผมขอเรียกสั้นๆว่าครูรสแล้วกันนะครับครูรสอาศัยอยู่ข้างๆบ้านของกรณ์แกได้เอาลูกชาย2 คนแกมาฝากตากับยายเลี้ยงเหมือนกันในช่วงที่แกไม่อยู่บ้านลูกชายแกทั้ง2 คนก็อายุไล่เลี่ยกับกรณ์
ทำให้กรเติบโตมาพร้อมกับเด็ก2 คนนี้ครูรถมีอาชีพเป็นครูสอนวิชาภาษาอังกฤษที่โรงเรียนแห่งหนึ่งซึ่งในตอนนั้นกรก็ได้เรียนอยู่ที่นั่นด้วยครูแกค่อนข้างเป็นคนดุทำให้นักเรียนหลายคนไม่เคยชอบที่จะเข้าเรียนวิชาของแกแตกต่างจากกรที่แกค่อนข้างใจดีด้วยมากแกมีรองเท้าคู่ใจอยู่คู่หนึ่งที่แกชอบใส่มากคือรองเท้าคัชชูสีแดงเวลาไปไหนมาไหนจะเห็นแกใส่คู่นี้อยู่ตลอดเวลาถือว่าเป็นคู่โปรดของแกเลยก็ว่าได้หลังจากเลิกเรียนถ้ามีเวลาว่างครูรถก็จะเรียกกรและลูกๆของเขามาสอนพิเศษวิชาภาษาอังกฤษด้วยกันที่บ้านทำให้กรเรียกครูรถติดปากมาตั้งแต่เด็กว่าแม่ในตอนนั้นครูรถเคยพูดกับกรว่าถ้าเรียนจบแล้วก็มาต่อมัธยมที่เดิมเลยนะเดี๋ยวแกจะอยู่สอนเองในตอนนั้นด้วยความเป็นเด็กกรก็ตอบไปว่าครับแต่แล้วเวลาผ่านไปกรได้เรียนจบชั้นประถมพ่อและแม่ของเขาก็พาเขามาเรียนต่อที่กรุงเทพด้วยกันเวลาผ่านไปหลายปีตอนนั้นกรไม่ได้กลับบ้านเลยมีแค่โทรติดต่อมาเล่นกับตากับยายบ้างจนแล้ววันหนึ่งยายของกรก็ได้เสียชีวิตจากโรคชราทำให้เขาต้องกลับลพบุรีไปยังบ้านเกิดเพื่อไปร่วมงานศพและบวชหน้าไฟให้ยายของเขาระหว่างที่เดินทางไปถึงพระก็เริ่มสวดคืนแรกแล้วกรรีบช่วยหยิบน้ำดื่มไปเสิร์ฟให้กับแขกในงานในตอนนั้นเองสายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นกับครูรถเขายืนอยู่หน้าบ้านกรเลยเดินตรงไปหาแกทันทีเขาสังเกตไปที่เท้าของครูรถในตอนนี้แกก็ยังคงใส่รองเท้าสีแดงคู่เดิมอยู่กรได้ทักไปว่าแม่มายืนทำอะไรตรงนี้ทำไมไม่เข้าไปในงานครูรถได้แต่ยืนมองหน้ากรนิ่งๆก่อนจะตอบกลับไปว่าเขาให้ครูเข้าไปได้เหรอกรก็ทำสีหน้างงๆพร้อมกับบอกไปว่าเข้าได้สิแม่ทำไมจะเข้าไม่ได้ใครไม่ให้แม่เข้าบอกผมมาแล้วเขาก็เรียกให้ครูรถเดินตามเข้าไปที่งานศพก่อนที่ครูรถจะค่อยๆเดินตามหลังเขาไปตอนนี้ครูรถได้ไปนั่งไหว้พระที่กำลังสวดอยู่ลักษณะแกนั่งพนมมือแล้วก้มหน้าฟังพระสวดไม่ยอมไปไหนกรหยิบน้ำหยิบข้าวให้แต่แกก็ไม่ยอมทานตอนนั้นกรก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักเขาหันไปเสิร์ฟน้ำให้คนอื่นๆต่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็นพระก็สวดเสร็จแล้วกรกำลังจะเดินไปหาครูรถแต่ตอนนี้หันไปก็ไม่เจอเขาคิดว่าครูคงเดินกลับบ้านไปก่อนหน้านี้แล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรพอวันถัดไปก็เห็นครูรถมานั่งฟังพระสวดอยู่เหมือนเดิมที่เก้าอี้ตัวเดิมเป็นแบบนี้อยู่3 วันจนพิธีศพเสร็จเรียบร้อยถึงวันที่กรต้องกลับกรุงเทพกรตั้งใจว่าจะเข้าไปลาครูรถก่อนกลับเขาเลยเดินไปที่หน้าบ้านปรากฏว่าตอนนี้ประตูบ้านของครูมีรั้วเหล็กที่ถูกล็อกอยู่ตัวเหล็กถูกล็อกคล้องแม่กุญแจพวงใหญ่ไว้ประตูหน้าบ้านก็ปิดเขาคิดว่าคงไม่น่าจะมีใครอยู่บ้านแต่เขามองไปด้านในก่อนก็เจอกับรองเท้าสีแดงของครูรถตั้งอยู่เขาคิดว่าครูรถน่าจะอยู่ข้างในเลยลองตะโกนเรียกแต่ตะโกนอยู่หลายรอบก็ไม่มีเสียงตอบอะไรกลับมาน่าจะไม่มีใครอยู่บ้านจริงๆก่อนกำลังจะเดินหันหลังกลับบ้านไปทันใดนั้นเองก็มีเสียงประตูเปิดออกมาช้าๆก่อนรีบหันไปที่ประตูบ้านเห็นครูรถเดินออกมาจากประตูพร้อมกับเรียกเขาให้เข้าไปหา
กรณ์เหรอเข้ามาในบ้านก่อนสิกรณ์กำลังจะบอกครูรถว่าเข้าไปไม่ได้ครับเพราะประตูรั้วบ้านล็อกอยู่แต่ตอนนั้นเขาหันไปมองที่รั้วบ้านปรากฏว่าตอนนี้ไม่มีกุญแจคล้องอยู่แล้วกรณ์ทำสีหน้างงๆแต่คิดว่าก่อนหน้านี้เขาคงตาฝาดไปกรณ์เปิดประตูรั้วเข้าไปในบ้านทั้งสองนั่งคุยกันอยู่ที่เก้าอี้หน้าบ้านครูรถก็ได้ถามไถ่เกี่ยวกับเรื่องของกรณ์ว่ากรณ์เรียนที่ไหนตอนนี้สบายดีไหมกรณ์ก็ตอบไปว่าอยู่กรุงเทพครับจากนั้นครูรถก็ถามไปต่ออีกว่าไม่คิดจะกลับมาเรียนที่นี่เหรอตอนนั้นกรณ์ก็ไม่ได้ตอบอะไรทั้งสองคุยกันอยู่พักใหญ่ครูรถเลยบอกกรณ์ว่าหิวน้ำไหมเดี๋ยวครูเข้าไปหยิบน้ำให้ก่อนที่ครูจะค่อยๆเดินเข้าไปในบ้านตอนนี้ครูหันหน้าไปที่ตู้เย็นเพื่อเปิดตู้เย็นจะไปหยิบน้ำสายตากรสังเกตไปที่รองเท้าสีแดงที่อยู่หน้าบ้านด้วยความสงสัยเห็นว่ารองเท้านี้แกก็ใส่มาตั้งนานหลายปีเลยถามแกไปว่ารองเท้าสีแดงนี่ผมเห็นมาตั้งนานแล้วมันยังใส่ได้อีกเหรอครับแม่กรพูดพร้อมกับหันไปมองครูรถที่อยู่ด้านในบ้านตอนนั้นเองครูรถก็หันไปตอบกรว่ายังใส่ได้อยู่มันยังไม่เก่ามากแต่สิ่งผิดปกติตอนนี้คือให้ทุกคนนึกภาพนะครับครูรถยืนหันหลังให้กับกรแต่ว่าครูรถเนี่ยหันหน้าเข้าตู้เย็นตอนครูรถหันมาตอบครูหันแค่หัวกลับมาแต่ตัวเนี่ยยังอยู่ท่าเดิมกรถึงกับอึ้งแล้วเขาก็รีบขยี้ตาพยายามจ้องมองเข้าไปอีกครั้งแต่ตอนนี้ทุกอย่างกลับไปเป็นปกติเหมือนเดิมแล้วกรคิดว่าเขาน่าจะตาฝาดระหว่างนั้นเองครูรถก็เดินกลับมาพร้อมกับน้ำดื่มทั้งสองนั่งคุยกันอยู่อีกพักใหญ่แต่ด้วยความที่ตอนนี้เริ่มเย็นมากแล้วกรเลยขอตัวกลับก่อนเพราะเขาต้องเดินกลับกรุงเทพด้วยเขาเดินไปเปิดประตูรั้วบ้านออกมาข้างนอกเดินออกมาจากบ้านไม่กี่ก้าวด้วยความสงสัยเขาหันไปมองที่ประตูรั้วอีกครั้งปรากฏว่าตอนนี้กุญแจรั้วถูกคล้องไว้เหมือนเดิมกับที่เขาเห็นตอนแรกประตูบ้านก็ปิดในใจเขาตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องผีสางอะไรเลยได้แต่คิดว่าครูรถก็คงน่าจะออกมาปิดแล้วเดินเข้าบ้านไประหว่างที่กรเดินไปถึงบ้านก็ไปเจอกับคุณตาและญาติคนอื่นๆที่นั่งอยู่หน้าบ้านตาเลยถามกรว่าไปไหนมากรก็ตอบไปว่าเพิ่งไปลาครูรถมาเมื่อกี้ครับทุกคนในนั้นต่างงงนั่งนิ่งกันหมดแล้วถามกรย้ำไปอีกว่าไปหาใครมานะแต่กรก็ยังคงตอบคำเดิมตอนนี้ตาก็หันไปพูดกับกรเลยว่าจะบ้าเหรอครูรถตายไปตั้งแต่3 ปีที่แล้วตอนนี้กรได้แต่ยืนเงียบแต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาไปเจอครูรถมาจริงๆครูรถยังชวนเข้าไปนั่งหน้าบ้านแล้วก็หยิบน้ำดื่มให้อยู่เลยตอนนั้นตาคิดว่ากรคงเจอดีเข้าให้แล้วด้วยความที่ตาก็เป็นผู้ใหญ่ในบ้านแกจะไม่ค่อยกลัวเรื่องอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่เลยจูงมือกรเดินไปที่บ้านของครูรถเลยบอกว่าเดี๋ยวพาไปดูด้วยกันว่ามีใครอยู่บ้านไหมพอไปถึงภายในบ้านกลับมีแต่หญ้าขึ้นเต็มไปหมดไม่เหมือนกับที่กรเห็นก่อนหน้านี้ต้นไม้ในบ้านที่ปลูกไว้ก็เหี่ยวตายและรองเท้าสีแดงที่อยู่หน้าบ้านก็ไม่มีแล้วกรเริ่มสับสนกับสิ่งที่เขาเจอมาเพราะก่อนหน้านี้เขาจำได้ว่านั่งคุยจริงๆแล้วครูรถก็ออกมาหน้าบ้านเหมือนคนปกติไม่คิดเลยว่าจะเจอผีหลอกตั้งแต่ช่วงเย็นแบบนี้ตาเลยบอกไปว่าไม่เป็นอะไรหรอกครูรถเขาน่าจะคิดถึงก็เลยมาหาในคืนนั้นกรก็ได้เดินทางขับรถกลับเข้ากรุงเทพกรบอกว่าในตอนที่เขาเรียนอยู่เขาจะไม่ได้พักกับพ่อและแม่แต่เช่าหอพักอยู่กับเพื่อนอีกคนเขามาถึงหอพักตอนนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่า
ปกติแล้วถ้าเพื่อนเขาอยู่ห้องจะไม่ล็อกห้องแต่ตอนนี้ประตูห้องถูกล็อกไว้เขาสงสัยว่านี่ก็ดึกมากแล้วเพื่อนของเขาหายไปไหนก็เลยโทรตามพอเพื่อนรับสายก็บอกว่าวันนี้ออกมาหาแฟนข้างนอกน่าจะอีกสักพักใหญ่ถึงจะกลับห้องเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรรีบเข้าห้องน้ำอาบน้ำเพื่อจะได้รีบเข้านอนเพราะเดินทางมาไกลค่อนข้างเหนื่อยถึงเวลาที่กรกำลังจะเข้านอนจู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นก๊อกก๊อกกรคิดในใจว่าน่าจะเป็นเพื่อนของเขาแต่พอเปิดประตูไปดูกลับเจอแต่ความว่างเปล่าตอนนั้นเขาไม่ได้สนใจอะไรหันหลังกำลังจะเดินกลับไปที่เตียงแต่แล้วเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้งก๊อกก๊อกกรเดินเข้าไปแล้วก็รีบไปเปิดประตูแต่ตอนนี้ก็ยังคงไม่เจอใครเขาเริ่มโมโหคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนห้องข้างๆของเขาเพราะว่าในหอพักนี้จะมีเพื่อนที่รู้จักหลายคนเช่าห้องอยู่ข้างๆรอบนี้กรเลยรออยู่ที่หน้าประตูสายตาของเขาจ้องมองไปที่ตาแมวจะได้รู้ว่าเพื่อนคนไหนมาแกล้งกันแน่ระหว่างที่เขาจ้องมองอยู่นั้นทันใดนั้นเองก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งรอบนี้ประตูถูกเคาะแรงมากจนประตูเนี่ยสั่นเข้าหน้ากรถอยออกมานอกประตูด้วยความตกใจก่อนที่เขาจะหันไปมองที่ตาแมวอีกรอบเพื่อดูหน้าคนที่เคาะแต่ก็ยังเจอแต่เพียงความว่างเปล่าไม่ทันไรเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกรอบนี้ตากรยังคงค้างอยู่ที่ตาแมวเขาได้ยินแค่เสียงเคาะแต่ไม่มีใครอยู่ข้างนอกเลยทันใดนั้นเองจู่ๆก็มีหน้าใครบางคนพุ่งเข้ามาจากตาแมวด้านนอกดวงตาของใครคนนั้นประสานกับดวงตาของกรตอนนี้กรตกใจมากเขาถอยตัวออกห่างจากประตูไปแต่ด้วยความอยากรู้ว่าใครมาแกล้งเขารีบเปิดประตูไปทันทีเขาถึงกับช็อกเพราะสิ่งที่เจอไม่ใช่แค่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่กลับมีรองเท้าคัชชูสีแดงตั้งอยู่ที่หน้าห้องรองเท้าลักษณะคล้ายกับรองเท้าของครูรถด้วยความกลัวปนโมโหบอยเตะรองเท้าคู่นั้นออกไปด้านนอกอย่างแรงก่อนจะรีบปิดประตูเสียงดังเขาพยายามคิดปลอบใจตัวเองว่าต้องมีเพื่อนสักคนในหอพักมาแกล้งแน่ๆก่อนที่เขาจะขึ้นไปบนเตียงเวลาผ่านไปแค่ไม่กี่นาทีก่อนยังไม่ทันจะหลับตาจู่ๆก็มีเสียงเปิดประตูห้องดังขึ้นเบาๆด้วยความที่หน้าประตูห้องจะเป็นพื้นพรมเวลาเปิดประตูก็จะมีเสียงดังครืดเบาๆเตียงของกรจะถูกกั้นด้วยกำแพงห้องน้ำเขาเลยค่อยๆลุกแล้วก็ชะเง้อมองไปที่ประตูตอนนั้นเองประตูก็ถูกปิดอย่างแรงกรเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วเขาสังเกตความผิดปกติบางอย่างสิ่งนั้นทำให้เขาแทบช็อกอีกรอบเพราะเขาเห็นรองเท้าสีแดงคู่ที่เขาเตะออกจากก่อนหน้านี้เนี่ยถูกวางอยู่ที่ปลายเตียงตอนนี้บอยเริ่มสติแตกคิดว่าโดนครูรถตามมาหลอกแน่ๆเขาไปนั่งคุกเข่าอยู่ข้างๆเตียงพร้อมกับหลับตาแล้วก็พนมมือสวดมนต์เท่าที่เขาจะนึกได้พร้อมกับพูดคนเดียวว่าแม่อย่าตามมาหลอกผมเลยผมกลัวแล้วเขาเริ่มตั้งสติได้ก่อนค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆตอนนั้นเองเขาก็เจอสิ่งที่ทำให้เขาแทบช็อกสิ่งที่เขามองเห็นคือครูรถยืนอยู่ที่ปลายเตียงของเขาสวมชุดครูสีกากีรองเท้าคัชชูสีแดงตอนนั้นกรตกใจตัวสั่นทำอะไรไม่ถูกแล้วจู่ๆครูรถก็พุ่งเข้ามาหากรทันทีตอนนี้ครูรถนั่งคุกเข่าอยู่ที่หน้ากรพร้อมกับจ้องหน้าเขากรกลัวมากแต่ก็ขยับตัวไม่ได้ครูรถพูดกับกรว่าไปอยู่กับครูไหมเดี๋ยวครูจะสอนเธอเองตอนนี้บอยตกใจฉี่ราดเต็มกางเกงไปหมดหน้าของครูรถยังคงจ้องอยู่ที่หน้าของเขาห่างกันแค่คืบเดียวแต่แล้วจู่ๆเสียงประตูก็เปิดดังขึ้นคนที่อยู่หน้าประตูก็คือเพื่อนของเขาเอง
แล้วภาพของครูรถก็หายไปต่อหน้าต่อตาของเขาในตอนนั้นกรณ์ยังคงอยู่ในความช็อกเพื่อนเขารีบเดินเข้ามาเขย่าตัวกรณ์ถามว่ากรณ์เป็นอะไรแต่ตัวเขาสั่นตอบอะไรไม่ได้เพื่อนเขาก็พยายามปลุกให้เขาได้สติแล้วกรณ์ก็ได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับเพื่อนของเขาฟังแต่เพื่อนของกรณ์ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้สักเท่าไหร่เขาพูดตลกๆไปว่าครูรถจะตามมึงมาได้ยังไงวะแกมีเงินนั่งรถตามมาเหรอแต่ด้วยความที่กรณ์ไม่ตลกด้วยก็สวนเพื่อนไปว่ามึงดูหน้ากูดิคิดว่ากูพูดเล่นเหรอเมื่อกรณ์เริ่มตั้งสติได้แล้วเขารีบโทรหาตาทันทีแล้วเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ตาฟังตอนนั้นตาก็พูดว่าครูรถจะตามไปทำไมวะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้แกจัดการให้เองให้กรณ์นอนไปได้เลยคืนนั้นก็ผ่านไปวันต่อมาตาของกรณ์ก็โทรมาหาเขาแล้วบอกว่าไม่มีอะไรแล้วนะตาจัดการให้แล้วตาเล่าว่าแกได้ไปจุดธูปบอกครูรถที่หน้าบ้านของแกเพราะครูรถค่อนข้างนับถือแกมากทำให้กรณ์ค่อนข้างสบายใจแต่เมื่อถึงเวลานอนในคืนนี้กรณ์ได้ฝันว่าครูรถมาหาในตอนนั้นเขาฝันว่าเขาอยู่ในช่วงวัยเด็กเป็นเวลาที่เขาเรียนอยู่ในชั้นประถมห้องเรียนภาษาอังกฤษของครูรถนั่นเองแต่ในฝันจู่ๆครูรถก็เดินมาหากรณ์แล้วพูดกับกรณ์ว่าไม่เป็นไรนะครูอยู่ตรงนี้แหละครูจะคอยสอนเธอเองก่อนที่กรณ์จะตื่นขึ้นแล้วหลังจากเหตุการณ์นั้นกรณ์ก็ไม่เคยเจอกับครูรถอีกเลยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่กรณ์ได้เจอน่ากลัวนะครับถ้าเราไปคุยกับใครสักคนหนึ่งแบบมารู้ทีหลังว่าเขาได้ตายไปแล้วแต่สิ่งที่น่ากลัวไปมากกว่านั้นคือพอรู้ว่าเขาตายไปแล้วแต่กลับยังต้องเจอเขามาหลอกมาหลอนอีกของโบราณหลายชิ้นนอกจากจะให้ความสวยงามแล้วชิ้นก็ยังซ่อนเรื่องราวลี้ลับไว้ข้างในเหมือนกับเรื่องราวในบ้านหลังนี้ที่พ่อของเขาจะมีนิสัยชอบสะสมของเก่าเขาได้ซื้อกระจกโบราณบานใหญ่มาบานหนึ่งจากสุพรรณบุรีแต่กลับได้บางสิ่งบางอย่างติดมาด้วยและสิ่งนี้เองก็เกือบจะเอาชีวิตลูกชายของเขาไปกับเรื่องที่มีชื่อว่าอาถรรพ์กระจกโบราณเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเปิ้ลเป็นประสบการณ์ตรงที่คุณเปิ้ลได้เจอในช่วงที่เธอได้ไปเรียนทำขนมด้วยความที่บ้านของเธออยู่ไกลกับโรงเรียนสอนทำขนมมากเธอเลยไปอาศัยบ้านเพื่อนของเธออยู่ชั่วคราวระหว่างที่เรียนทำขนมลักษณะบ้านเพื่อนของเธอจะเป็นบ้าน3 ชั้นในบ้านจะอาศัยอยู่ทั้งหมด4 คนมีเพื่อนของคุณเปิ้ลกับแฟนและมีลูกสาวคนหนึ่งชื่อกิ๊กกับลูกชายอีกคนชื่อแก๊ปทั้งสองชอบเรียกคุณเปิ้ลว่าอาเปิ้ลในตัวบ้านชั้นล่างสุดจะถูกทำเป็นร้านประดับยนต์ชั้น2จะเป็นห้องนอนเพื่อนของคุณเปิ้ลกับแฟนของเขาและห้องข้างๆจะเป็นห้องนอนของกิ๊กและคุณเปิ้ลนอนอยู่ด้วยกันด้านบนชั้น3จะเป็นห้องนอนของแก๊ปข้างๆห้องของแก๊ปจะเป็นห้องนอนของแม่บ้านที่อยู่ติดกันซึ่งปัจจุบันไม่มีแม่บ้านอยู่แล้วคุณเปิ้ลจะค่อนข้างสนิทกับแก๊ปมากแก๊ปเขาเรียนอยู่ชั้นมัธยมปลายเขาชอบมาคุยเล่นกับคุณเปิ้ลบ่อยๆบางครั้งก็ชอบมาแซวว่าถ้าวันไหนคุณเปิ้ลต้องรีบตื่นเช้าไปเรียนก็บอกให้เขามาปลุกได้เพราะเขาไม่ได้นอนแต่ก็พูดไปในเชิงขำๆไม่ได้จริงจังอะไรมากในทุกๆวันที่คุณเปิ้ลมานอนที่นี่เธอจะรู้สึกถึงความแปลกบางอย่างที่ชั้น3ของบ้านมักจะมีเสียงคนเดินไปเดินมาบางครั้งก็ได้ยินเสียงแก๊ปกำลังพูดคุยกับใครบางคนอยู่
ทั้งที่ด้านบนมีแค่แก๊ปอยู่คนเดียวพอเจอหน้าก็เลยถามเขาตรงๆแก๊ปถามจริงๆแก๊ปคุยกับใครอาได้ยินทุกคืนเลยแก๊ปมองหน้าคุณเปิ้ลแล้วบอกว่าอาได้ยินเหรอผมพูดเล่นคนเดียวไม่มีอะไรดูลักษณะเหมือนเขาพยายามพูดกลบเกลื่อนแต่คุณเปิ้ลก็บอกว่าอาได้ยินจริงๆนะตอนนั้นแก๊ปก็ได้แต่เงียบไม่ได้พูดอะไรต่อในช่วงเย็นของวันนั้นกิ๊กคนที่เป็นน้องสาวของแก๊ปเขาเดินมาพูดกับคุณเปิ้ลว่าเปิ้ลอาได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหมหนูได้ยินเสียงคนเดินข้างบนบ้านเกือบทุกคืนเลยแต่กิ๊กไม่กล้าพูดอะไรเพราะกิ๊กกลัวแล้วบางวันคนงานก็ชอบมาเล่าให้ฟังในตอนที่เขากำลังตัดกระจกรถยนต์อยู่ช่วงที่เขาเผลอหลับอยู่ๆก็มีคนดึงเขาลงมาจากเก้าอี้ซึ่งพอมองไปรอบๆก็ไม่มีใครอยู่เป็นแบบนี้อยู่หลายครั้งแล้วแม่บ้านที่นี่ก็ไม่รู้เป็นอะไรไม่มีใครอยู่ได้นานสักคนเข้ามาแล้วก็ออกกันไปหลายคนแล้วจนตอนนี้ก็ยังหาแม่บ้านคนใหม่ไม่ได้ในตอนนั้นเองแม่ของกิ๊กก็เดินมาหาแล้วพูดกับกิ๊กว่าอย่าไปเล่าอะไรน่ากลัวให้แอปเปิลฟังนะแอปเปิลเขาเป็นคนมีเซนส์จะสัมผัสอะไรพวกนี้ได้อยู่แล้วตอนนั้นคุณเปิ้ลคิดว่าที่เพื่อนแกไม่ให้กิ๊กพูดเพราะกลัวว่าคุณเปิ้ลจะกลัวซึ่งจริงๆคุณเปิ้ลไม่ได้เป็นคนกลัวเรื่องอะไรพวกนี้แต่แกจะรำคาญซะมากกว่าจนมาวันหนึ่งเสียงด้านบนเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่คุณเปิ้ลรำคาญมากเพราะเสียงมันกวนจนทำให้เขานอนไม่หลับคุณเปิ้ลเลยตัดสินใจขึ้นไปดูเสียงน่าจะมาจากห้องของแก๊ปแน่ๆคุณเปิ้ลเคาะประตูเรียกแก๊ปที่อยู่ข้างในพอแก๊ปเปิดประตูออกมาคุณเปิ้ลก็ถามว่าแก๊ปคุยกับใครมีใครอยู่ในห้องหรือเปล่าตอนนั้นสีหน้าของแก๊ปเริ่มถอดสีเขาก็ยังพูดเชิงขำๆไปว่าผมคุยโทรศัพท์อยู่กับแฟนครับอาคุณเปิ้ลก็ไม่เชื่อเพราะเสียงเท้าและเสียงคุยที่ได้ยินมันมาจากห้องแน่ๆเธอเลยตัดสินใจเปิดประตูห้องเข้าไปดูในตอนนั้นเองเธอก็รู้สึกเหมือนมีพลังงานบางอย่างผ่านร่างของเธอไปด้านหลังแต่เธอรู้สึกแค่วูบเดียวคุณเปิ้ลพยายามมองดูไปรอบๆห้องก็ไม่มีใครอยู่จริงๆเลยเดินกลับไปที่ห้องของเธอพอเช้าวันต่อมาด้วยความสงสัยว่าข้างบนมันมีอะไรกันแน่เพราะเธอไม่เคยขึ้นไปดูที่ห้องแม่บ้านเลยตอนนี้คุณเปิ้ลตัดสินใจขึ้นไปด้านบนแล้วก็เปิดประตูห้องแม่บ้านออกมาเขาเจอกับกระจกบานใหญ่ๆบานหนึ่งตั้งอยู่กระจกบานนี้ดูเก่ามากความสูงของกระจกเกือบเท่าหัวเข่าตัวกระจกจะถูกตั้งไว้ที่พื้นด้านล่างที่แปลกไปกว่านั้นคือตัวบานกระจกจะมีรอยแตกยาวๆเป็นรอยทะแยงในตอนนั้นคุณเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรจู่ๆเธอก็เอานิ้วไปจิ้มที่บานกระจกแล้วตอนนั้นเองเธอก็ต้องสะดุ้งเพราะตอนที่เอานิ้วไปจิ้มเธอรู้สึกเหมือนโดนไฟช็อตจากบานกระจกตอนนี้นิ้วเธอยังคงชาอยู่เธอคิดในใจว่ากระจกบานนี้มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆพอตกดึกของวันนั้นคุณเปิ้ลคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างกับกระจกบานนี้ระหว่างที่เธอนอนคิดอยู่นั้นเธอก็รู้สึกเคลิ้มๆเหมือนกำลังจะหลับแล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครเดินมาที่ปลายเตียงตอนแรกก็คิดว่าเป็นกิ๊กที่กำลังจะเดินเข้ามานอนแต่พอหันไปมองข้างๆก็เจอกิ๊กนอนหลับอยู่แล้วคุณเปิ้ลกำลังจะลุกไปดูปรากฏว่าตอนนี้เธอขยับตัวไม่ได้เธอพยายามจะหันคอเพื่อไปมองคนที่อยู่ตรงนั้นระหว่างที่กำลังฝืนร่างกายตัวเองอยู่ก็มีเสียงผู้หญิงพูดแทรกขึ้นมาจากปลายเตียงว่าให้มาอยู่เฉยๆอย่ามายุ่ง
ตอนนั้นปากคุณเปิ้ลยังขยับได้เลยถามผู้หญิงคนนั้นไปว่าเธอเป็นใครผู้หญิงคนนั้นก็ตอบกลับมาว่าเธอชอบเด็กผู้ชายคนนี้มานานแล้วชอบมา10 กว่าปีแล้วปีหน้าเธอก็จะเอาเด็กคนนี้ไปอยู่ด้วยคุณเปิ้ลรีบสวนกลับไปทันทีเลยว่าไม่ได้นะจะมาเอาไปได้ยังไงแล้วเธอคนนั้นก็พูดเตือนคุณเปิ้ลว่าถ้ายังไม่หยุดยุ่งเรื่องของเธอได้เจอดีแน่แล้วคุณเปิ้ลก็สะดุ้งตื่นคุณเปิ้ลคิดว่าก่อนหน้านี้เธอน่าจะแค่ฝันไปเธอกำลังจะเดินไปเปิดประตูห้องเพื่อขึ้นไปดูแก๊ปแต่ตอนที่กำลังจะเดินไปเปิดอยู่ดีๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นเธอรีบเปิดประตูออกไปทันทีแต่ก็ไม่เจอใครอยู่รอบๆนั้นเลยตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเมื่อกี้ไม่ใช่แค่ความฝันธรรมดาแน่ๆในใจคุณเปิ้ลคิดว่าเป็นไงเป็นกันจะมาให้ผีทำร้ายหลานชายเธอไม่ได้เธอหยิบพระที่หัวเตียงขึ้นมาห้อยคอแล้วเดินตรงไปที่ชั้น3ระหว่างทางที่เดินอยู่นั้นเธอมองไปด้านบนเห็นประตูห้องของแก๊ปและประตูห้องของแม่บ้านเปิดอยู่และมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่ข้างๆแก๊ปเธอกำลังพาแก๊ปเข้าไปในห้องคุณเปิ้ลเดินมาถึงครึ่งทางของชั้นบันไดเธอพยายามจ้องมองว่าใครเดินอยู่ข้างๆของแก๊ปทันใดนั้นเองผู้หญิงคนนั้นก็ค่อยๆหันหัวกลับมาในขณะที่ตัวของเธอยังคงหันหลังให้คุณเปิ้ลอยู่ดวงตาเธอคนนั้นแดงก่ำราวกับจะทะลักออกมาข้างนอกให้ได้คุณเปิ้ลถึงกับหยุดนิ่งแต่แล้วจู่ๆก็มีเด็กคนหนึ่งโผล่ออกมายืนข้างๆผู้หญิงคนนั้นลักษณะเด็กคนนี้สวมกางเกงโจงกระเบนรอบตัวจะมีสร้อยสังวาลห้อยอยู่แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือเด็กคนนี้มีแต่ตัวไม่มีหัวคุณเปิ้ลพยายามตั้งสติแล้วเด็กคนนั้นก็ยื่นมือลงมาลักษณะมือของเขายาวมากเขาผลักไปที่ตัวคุณเปิ้ลอย่างแรงเธอถึงกับเสียหลักหล่นลงบันไดไป1 ขั้นแต่ก็ยังคงประคองตัวกับราวบันไดไว้ได้แล้วผู้หญิงคนนั้นก็จูงมือเด็กที่ไม่มีหัวเข้าห้องของแก๊ปไปก่อนที่ประตูจะถูกปิดเสียงดังคุณเปิ้ลพยายามจะตะโกนเรียกแก๊ปแต่เธอตะโกนยังไงก็ตะโกนไม่ออกเธอรีบตัดสินใจเดินเข้าไปจนถึงหน้าห้องของแก๊ปพยายามจะก้าวขาไปทีละขั้นตอนนี้ลักษณะของเธอเหมือนคนไม่มีแรงเธอพยายามนึกบทสวดคาถาชินบัญชรได้ก็พยายามสวดไปในใจแล้วก็ฝืนราวจับบันไดขึ้นไปด้วยทีละนิดจนมาหยุดอยู่ที่หน้าห้องของแก๊ปคุณเปิ้ลรีบเปิดประตูเข้าไปทันทีในตอนนั้นเองไฟในห้องของแก๊ปก็ดับลงจากตอนแรกที่ไฟสว่างอยู่ตอนนี้มีเพียงแค่แสงสว่างจากด้านนอกส่องเข้าไปด้านในห้องแก๊ปถึงกับตกใจที่เห็นคุณเปิ้ลเปิดประตูเข้ามาด้านในแอปเปิ้ลเข้ามาได้ยังไงเสียงของเขาดูกลัวมากเหมือนกับกำลังซ่อนใครบางคนไว้ในห้องคุณเปิ้ลเลยพูดออกมาเสียงดังแก๊ปเปิดไฟเดี๋ยวนี้ในห้องตอนนี้มืดมากและคุณเปิ้ลก็ไม่รู้ว่าสวิตช์ไฟในห้องอยู่ตรงไหนทันใดนั้นเองแก๊ปก็ได้ตะโกนออกมาในความมืดแอปเปิ้ลช่วยด้วยคุณเปิ้ลเห็นท่าไม่ดีเธอรีบพยายามคลำหาสวิตช์ไฟข้างๆห้องจนสุดท้ายก็เจอคุณเปิ้ลรีบกดเปิดไฟทันทีระหว่างที่ไฟในห้องสว่างขึ้นสิ่งที่คุณเปิ้ลเห็นก็คือแก๊ปนอนหงายท้องอยู่บนเตียงและมีผู้หญิงคนหนึ่งนอนคล่อมทับตัวเขาอยู่ด้วยความตกใจเธอรีบหยิบสร้อยพระที่ห้อยคอไว้โยนใส่แก๊ปทันทีแล้วผู้หญิงคนนั้นก็หายไปกับตาแก๊ปที่นอนอยู่บนเตียงเขารู้สึกว่าตัวของเขาขยับไม่ได้แอปเปิ้ลผมขยับตัวไม่ได้ช่วยผมด้วยคุณเปิ้ลเลยรีบหยิบพระข้างๆไปห้อยที่คอแก๊ปแล้วอาการแก๊ปก็เริ่มดีขึ้นคุณเปิ้ลรีบลงไปชั้นล่าง
แล้วเคาะประตูห้องแม่ของแก๊ปเสียงดังให้เธอเปิดประตูออกมาตอนนั้นทุกคนในบ้านต่างก็ตื่นมาเพราะเสียงคุณเปิ้ลแล้วก็มารวมตัวกันอยู่ที่ห้องของเธอก่อนที่คุณเปิ้ลจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังพอแม่ของแก๊ปได้ยินแบบนั้นเขาก็ถามแก๊ปไปว่าเกิดอะไรขึ้นแก๊ปเลยเริ่มเล่าความจริงทั้งหมดให้ฟังเขาบอกว่าตั้งแต่พ่อของเขาได้กระจกบานนี้มาจากสารคามและเอามาไว้ที่ห้องของแม่บ้านเขาก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างหน้าตาสวยมากเธอคนนี้ชอบชวนแก๊ปมานั่งคุยด้วยแล้วก็ชวนแก๊ปมามีอะไรด้วยเกือบทุกวันซึ่งถ้านับตั้งแต่เอากระจกมาจนถึงปัจจุบันตอนนี้ก็เกือบจะ5 ปีแล้วปกติพ่อของแก๊ปจะเป็นคนชอบสะสมของเก่ามากเวลาเห็นของอะไรเก่าๆก็มักจะซื้อเก็บไว้แล้วก็เอาของทั้งหมดไปไว้ในห้องของแม่บ้านทำให้แม่บ้านทุกคนที่มานอนที่นี่ต่างก็อยู่ไม่ได้กันแก๊ปบอกกับทุกคนต่อว่าในทุกๆคืนผู้หญิงคนนั้นจะมาหาเขาไม่เคยได้นอนเลยสักคืนแต่ก็มีแรงไปเรียนได้ตามปกติแก๊ปจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากนักเวลาเลิกเรียนเขาจะรีบกลับบ้านเพื่อรอผู้หญิงคนนี้มาหาทุกๆตี 2เป็นแบบนี้มานานมากแต่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยไม่คิดจะบอกเรื่องนี้กับใครแล้วก่อนหน้านี้ที่แก๊ปเคยสัญญากับคุณตาว่าจะบวชให้ที่เขาไม่ได้บวชสักทีก็เพราะว่าเขายังติดอยู่กับผู้หญิงคนนี้ทุกวันตอนนั้นแม่ตกใจมากเลยคุยกันว่าจะเอายังไงต่อดีคุณเปิ้ลเลยแนะนำให้เอาพระมาสวดทำพิธีแล้วก็ได้ติดต่อกับพระอาจารย์ที่พอจะรู้จักเพื่อให้แกเข้ามาหาในวันพรุ่งนี้เลยพอเช้าวันรุ่งขึ้นพระก็มารออยู่ที่หน้าบ้านตั้งแต่เช้าทุกคนรีบเปิดประตูบ้านซึ่งประตูบ้านในตอนนั้นจะเป็นประตูเหล็กม้วนที่ต้องดันขึ้นไปด้านบนพอประตูเปิดออกหลวงพ่อก็ทักขึ้นมาทันทีเมื่อกี้หลวงพ่อเจอเด็กคนหนึ่งสวมชุดโจงกระเบนวิ่งเข้าไปในบ้านเหมือนกับกำลังวิ่งหนีท่านตอนนั้นทุกคนต่างก็ตกใจเพราะยังไม่มีใครเล่าอะไรให้แกฟังเลยแกเริ่มทำการสวดแล้วก็พรมน้ำมนต์ไปทั่วบ้านจนเข้ามาถึงห้องของแม่บ้านแกเดินตรงไปที่กระจกบานนั้นแล้วบอกว่าบ้านหลังนี้มีผีพรายอยู่ต้องทุบกระจกบานนี้ทิ้งซะจากนั้นก็มีคนไปหยิบค้อนมาแล้วทุบลงไปที่กระจกอย่างแรงแต่แปลกมากตอนนั้นทุบกระจกยังไงก็ทุบไม่แตกทั้งที่แรงผู้ชายก็ค่อนข้างเยอะลองเปลี่ยนให้คนอื่นทุบกระจกก็ยังคงไม่แตกคุณเปิ้ลเลยบอกว่าเดี๋ยวเขาขอลองทุบเองเพราะตอนนั้นเคยเอานิ้วไปจิ้มที่กระจกแล้วรู้สึกว่ามันแปลกๆพอคุณเปิ้ลลองทุบปรากฏว่ากระจกนั้นก็แตกออกมาเป็นชิ้นเล็กๆเต็มไปหมดหลังจากนั้นหลวงพ่อก็พูดอะไรสักอย่างประมาณว่าตามอาตมามาเดี๋ยวอาตมาจะพากลับไปวัดแต่ลักษณะเหมือนผู้หญิงคนนั้นจะไม่ยอมหลวงพ่อเลยถามว่าจะเอายังไงมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะโยมต้องไปในที่ที่โยมควรจะไปจะมาเอาชีวิตของเขาไปไม่ได้แล้วหลังจากนั้นหลวงพ่อก็หันมาพูดกับทุกคนว่าเขาไม่ยอมไปหรอกโยมตอนที่หลวงพ่อสื่อสารกับผีตัวนั้นผีตัวนั้นได้พูดกับหลวงพ่อว่ากูไม่ไปกูจะอยู่ที่นี่หลวงพ่อเลยบอกกับทุกคนว่าบ้านหลังนี้อยู่ไม่ได้แล้วโยมยังไงพวกโยมก็ต้องย้ายออกและก็ต้องย้ายออกใน3 วันเพราะผีตัวนี้ยืนยันจะอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนคุณเปิ้ลนึกขึ้นได้ว่าในบ้านมีเด็กอีกคนเลยถามหลวงพ่อไปว่าเด็กคนนี้เป็นใครหลวงพ่อก็บอกว่าเป็นลูกชายของผีพรายตัวนั้นนั่นแหละผีตัวนั้นเป็นผีพรายที่เป็นม่ายเหมือนเธอกำลังพยายามหาผัวไปให้ลูกตอนนั้นทั้งบ้านก็ต่างพากันตกใจแต่ก็กลัวเลยจำเป็นต้องย้ายออกมาตามที่หลวงพ่อพูดตั้งแต่นั้นมาบ้านหลังนี้ก็ถูกประกาศขายมาจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งระหว่างที่ย้ายไปที่อื่นป้ายร้านประดับยนต์จะต้องถูกรื้อออกมาเพื่อไปติดตั้งในที่ใหม่มีวันหนึ่งช่างต้องมารื้อป้ายระหว่างนั้นช่างก็ต้องเอาบันไดมาเพื่อจะปีนไปเอาป้ายออกตอนที่กำลังปีนอยู่ก็รู้สึกเหมือนมีคนมาผลักบันไดลงมาทำให้เขาพลัดตกลงมาขาเกือบหักพอให้ช่างคนอื่นๆไปก็เจอกับเหตุการณ์แบบเดียวกันทำให้ป้ายร้านยังคงติดอยู่ตรงนั้นมาตลอดและข้างๆร้านเขาจะเป็นร้านคาราโอเกะที่ร้านก็จะมีผู้หญิงนั่งอยู่ข้างหน้าทุกวันมีผู้หญิงคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่าตอนดึกๆจะเห็นมีคนอยู่ในห้องรับแขกที่ชั้น1ของบ้านทุกคืนและคนในห้องรับแขกก็จะจ้องมองมาที่พวกเขาตลอดเวลาตอนแรกก็งงว่าทำไมถึงมาจ้องแบบนี้จนพอมารู้ทีหลังว่าบ้านหลังนี้ไม่มีใครอยู่แล้วทำให้พนักงานกลัวถึงขั้นลาออกกันไปทีละคน2 คนเพราะบางคืนก็ได้ยินเสียงคนเดินเสียงคนลากของดังอยู่ที่บ้านหลังนั้นจนตอนนี้ร้านคาราโอเกะก็ได้ถูกปิดตัวลงไปแล้วทุกวันนี้บ้านหลังนั้นก็ยังคงแปะประกาศขายอยู่จนถึงปัจจุบันรวมถึงตึกข้างๆด้วยและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณเปิ้ลได้เจอมาการเล่นซ่อนแอบในสมัยก่อนจะเป็นที่นิยมมากในหมู่เด็กต่างจังหวัดและมักนิยมเล่นกันตอนกลางคืนหรือตอนช่วงเย็นๆส่วนใหญ่คนที่ได้แอบก็พยายามจะหาที่แอบให้มิดชิดที่สุดเพื่อไม่ให้คนอื่นหาเจอเหมือนกับเรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ที่เด็กคนหนึ่งได้ไปแอบอยู่ที่ปล่องเมนเผาศพที่มิดชิดและไม่มีใครหาเจอแน่ๆแต่แล้วการเล่นซ่อนแอบครั้งนี้กลับทำให้เขาต้องพบเจอกับเรื่องราวหลอนๆกับเรื่องที่มีชื่อว่าไม่น่าหยิบมาเลยเรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณหมีในตอนที่เขายังเด็กย้อนกลับไปประมาณปี2553คุณหมีเรียนอยู่โรงเรียนประถมแห่งหนึ่งโดยโรงเรียนนี้อยู่ติดกับวัดในหมู่บ้านในทุกๆเย็นของวันคุณหมีและเพื่อนๆจะนัดกันเตะบอลที่สนามบอลหน้าโรงเรียนช่วงนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวพอดีพระอาทิตย์จะตกเร็วกว่าปกติคุณหมีมีนัดเตะบอลกับเพื่อนกลุ่มเดิมของเขาทุกคนเล่นบอลไปได้สักพักจนเวลาผ่านไปเกือบ6 โมงเย็นทุกคนเห็นว่าเริ่มมืดแล้วแต่ก็ยังไม่อยากกลับบ้านกันเลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะมาเล่นซ่อนแอบกันต่อจากนั้นทุกคนก็มายืนรวมกันที่กลางสนามหญ้าแล้วก็เริ่มโอน้อยออกเพื่อจะเลือกคนที่จะเป็นคนหาเมื่อได้แล้วก็เริ่มนับเลขเพื่อนคนอื่นก็รีบไปซ่อนแอบกันในตอนนั้นคุณหมีกำลังวิ่งหาจุดที่จะแอบแต่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งตามหลังเขามาด้วยความเป็นเด็กก็ไม่อยากให้เพื่อนตามมาเลยบอกเพื่อนไปว่าไม่ต้องตามมานะเพราะเขาจะไปแอบคนเดียวคุณหมีรีบวิ่งออกจากวงทันทีและเขาก็นึกที่ซ่อนจุดหนึ่งได้ในตอนนั้นเขาวิ่งไปที่รั้วกำแพงวัดแล้วปีนข้ามกำแพงวัดไปซึ่งตรงกำแพงวัดที่ติดกับสนามบอลฝั่งตรงข้ามจะเป็นปล่องเมนเผาศพพอดีคุณหมีตัดสินใจเข้าไปซ่อนในปล่องเมนตรงจุดที่เขาเผาศพด้วยความเป็นเด็กที่กำลังซนเขาไม่ได้คิดอะไรมากเพราะพื้นที่แถวนี้เขาก็มาวิ่งเล่นบ่อยพอเข้าไปด้านในตอนนั้นเขารู้สึกว่าในปล่องยังอุ่นๆอยู่เหมือนเพิ่งเผาศพไปไม่กี่วันนี้เองเขากำลังจะปิดปล่องเมนเพื่อซ่อนตัวในตอนนั้นเองก็มีเต๋อเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มของเขาวิ่งเข้ามาด้านในแล้วเต๋อก็บอกคุณหมีว่าขอแอบด้วยคนจากนั้นเต๋อก็เดินเข้าไปด้านในสุดของปล่องเมนด้วยความที่หมีกลัวเพื่อนจะหาเจอเขารีบปิดประตูเมนทันทีบรรยากาศในนั้นค่อนข้างมืดมีเพียงแสงพระอาทิตย์ส้มๆส่องเข้ามาให้เห็นด้านในนิดหน่อยคุณหมีนั่งหันหน้าเข้าประตูส่วนเต๋อจะนั่งอยู่ด้านหลังเขาแต่เขากลับรู้สึกว่าด้านหลังเขาไม่ได้มีแค่เต๋อคนเดียวเหมือนมีใครอีกคนนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยบรรยากาศตอนนั้นเริ่มอึดอัดคุณหมีหันไปหาเต๋อ
เห็นว่ามือของเขากำลังคลำๆไปที่พื้นด้านล่างเหมือนกำลังหาอะไรบางอย่างอยู่โดยลักษณะเมนในสมัยนั้นจะเป็นพื้นที่เผาศพแล้วเศษกระดูกหรือผงต่างๆก็จะหล่นมาที่พื้นด้านล่างเลยไม่ได้มีกระบะรองเหมือนสมัยนี้เต๋อคลำๆเจออะไรสักอย่างตอนนั้นคุณหมีก็หันเข้าไปดูปรากฏว่าสิ่งที่เต๋อหยิบมาคือก้อนกลมๆสีเทาๆซึ่งเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเต๋อรีบหยิบสิ่งนั้นเข้ากระเป๋าเสื้อพวกเขาแอบไปได้สักพักหนึ่งแต่ก็มานั่งคิดว่าทำไมไม่เห็นมีเพื่อนมาหาตรงจุดนี้เลยบรรยากาศด้านในปล่องเมนก็เริ่มอึดอัดขึ้นเรื่อยๆเหมือนว่ามีคนอยู่ข้างในเต็มไปหมดเขาทั้งสองคนรู้สึกหายใจไม่ค่อยถนัดแต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงดังขึ้นในปล่องเมนเป็นเสียงคนพูดว่าด้วยความเป็นเด็กคุณหมีและเต๋อตกใจมากรีบเปิดประตูวิ่งออกจากปล่องเมนไปทันทีทั้งสองคนวิ่งไปตรงที่สนามหญ้าหน้าโรงเรียนตอนนี้บรรยากาศข้างนอกมืดสนิทเขาพยายามมองหาเพื่อนๆแต่ก็ไม่มีใครอยู่แถวนั้นคิดว่าน่าจะเลิกเล่นแล้วกลับบ้านกันหมดคุณหมีเลยหันไปถามเต๋อว่าคืนนี้จะนอนที่ไหนเต๋อเลยตอบกลับไปว่าเดี๋ยววันนี้ไปนอนที่บ้านด้วยปกติแล้วคุณหมีกับเต๋อจะค่อนข้างสนิทกันมากเต๋อจะชอบมานอนเล่นที่บ้านคุณหมีบ่อยๆซึ่งตาคุณหมีแกจะเป็นคนค่อนข้างรักเด็กถึงขั้นสร้างบ้านต้นไม้ให้เด็กๆเข้าไปนอนเล่นกันพอกลับถึงบ้านก็เกือบ2 ทุ่มแม่ของคุณหมีเห็นสภาพทั้งสองคนที่เต็มไปด้วยฝุ่นเลยถามไปว่าไปเล่นอะไรกันมาทำไมฝุ่นเลอะเต็มตัวไปหมดคุณหมีก็พูดไปว่าไปเดินเล่นแถวๆนี้มาครับเพราะตอนนั้นไม่กล้าบอกแม่ไปว่าไปเล่นซ่อนแอบในเมนกลัวว่าจะโดนแม่ดุเอาทั้งสองคนเริ่มทำธุระเสร็จก็เข้าไปนอนกันที่บ้านต้นไม้ในคืนนั้นคุณหมีก็นอนตามปกติแต่เขามองไปเห็นเต๋อตอนนี้เต๋อนั่งยองๆจ้องมองหน้าคุณหมีอยู่ตลอดเวลาคุณหมีไม่ได้สนใจเพราะคิดว่าเต๋อน่าจะแกล้งเขาจนถึงตอนเช้าคุณหมีตื่นขึ้นมาก็ยังเจอเต๋อนั่งยองๆจ้องหน้าเขาอยู่วันนั้นตรงกับวันเสาร์อาทิตย์พอดีแม่ของเต๋อก็ขับรถมารับกลับบ้านไปเวลาผ่านไปจนถึงวันจันทร์คุณหมีก็เดินไปโรงเรียนตามปกติเขาเดินไปเจอเต๋ออยู่ริมรั้วโรงเรียนกำลังจะเดินเข้าไปหาแต่ในตอนนั้นที่โรงเรียนจะปลูกพืชผักสวนครัวไว้เต็มไปหมดรอบๆรั้วจะมีแตงกวาพริกและผักอื่นๆขึ้นอยู่คุณหมีเห็นเต๋อกำลังเดินไปรอบๆรั้วเจอแตงกวาเขาก็หยิบเข้าปากเจอพริกเขาก็หยิบเข้าปากคุณหมีได้แต่ยืนมองเต๋อทำลักษณะท่าทางแปลกๆแต่ก็คิดว่าเต๋อคงแค่กินโชว์เพื่อนคนอื่นๆพอถึงห้องเรียนลักษณะเต๋อวันนี้ดูแปลกไปจากวันอื่นๆไม่เหมือนกับที่คุณหมีรู้จักลักษณะเขาตอนนี้ดูเมื่อๆนั่งมองหน้าเพื่อนคนนั้นคนนี้ทำสีหน้าราวกับว่าไม่รู้จักใครสักคนในห้องตอนนั้นคุณหมีก็เข้าไปเล่นด้วยแต่เขาก็ยังนิ่งๆในใจคิดว่าเต๋อน่าจะมีปัญหากับที่บ้านเพราะที่บ้านเต๋อมักจะมีปากเสียงกับพ่อและแม่บ่อยครั้งทำให้เต๋อได้มานอนบ้านคุณหมีบ่อยๆเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเย็นของวันทุกคนก็คุยกันว่าจะมาเตะบอลกันเหมือนเดิมคุณหมีเลยชวนเต๋อไปเตะด้วยแต่เต๋อก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าไม่เอาวันนี้เหนื่อยและเขาก็เดินกลับบ้านไปเลยคุณหมีก็ไปเตะบอลกับเพื่อนคนอื่นๆไม่ได้สนใจอะไรจนเช้าวันรุ่งขึ้นที่หน้าโรงเรียนจะมีร้านค้าร้านหนึ่งที่ติดอยู่กับโรงเรียนคุณหมีเดินผ่านร้านค้าตามปกติแต่แล้ววันนี้แม่ค้าก็ตะโกนเรียกคุณหมีแล้วถามหมีว่าเมื่อคืนเต๋อได้ไปนอนที่บ้านด้วยไหมคุณหมีก็ตอบไปว่าไม่นะครับมีอะไรหรือเปล่าครับแม่ค้าบอกว่าเมื่อคืนเต๋อมันเป็นอะไรไม่รู้มันมาที่โรงเรียนตอน4 ทุ่ม5 ทุ่มแล้วก็เดินทำท่ารำอยู่ทั่วโรงเรียนเลยตอนนี้คุณหมีเริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆแล้วเลยคิดว่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับครูประจำชั้นให้ช่วยไปดูเต๋อให้หน่อยแต่ตอนนี้ลักษณะของเต๋อยิ่งดูแปลกมากขึ้นไปอีกเขาดูก้าวร้าวมากขึ้นกว่าเดิมในตอนที่ครูประจำชั้นเข้าไปคุยด้วย
อยู่ๆเขาก็พูดด่าคำหยาบใส่ครูประจำชั้นทั้งห้องต่างตกใจกับสิ่งที่เต๋อทำเป็นแบบนี้อยู่หลายวันในบางคืนก็มีคนเห็นเต๋อรำอยู่ในหมู่บ้านบ้างคนในหมู่บ้านเห็นก็เอาไปพูดต่อๆกันบางคนก็เห็นว่าเต๋อมีคนแก่เดินจูงมือบ้างแต่เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นญาติของเต๋อนั่นแหละด้วยความที่หมีก็รู้จักเต๋อมานานเขารู้ดีว่าเต๋อไม่น่ามีญาติที่เป็นคนแก่เลยสักคนจนเวลาผ่านไปมีอยู่วันหนึ่งเต๋อไม่ยอมมาโรงเรียนไม่รู้ว่าหายไปไหนพอตกเย็นของวันนั้นคุณหมีเดินกลับบ้านตาเลยเข้ามาถามว่าเต๋อเป็นยังไงบ้างเขาได้มีนิสัยก้าวร้าวที่โรงเรียนหรือเปล่าคุณหมีก็ตอบตาไปตรงๆว่าก็มีบ้างนะครับตาหลังๆมานี้เขาก้าวร้าวผิดปกติเป็นแบบนี้มาเกือบอาทิตย์แล้วตาก็ถามต่อว่าเห็นเต๋อบ้างไหมเมื่อวานแม่ของเขามาตามหาที่บ้านตาบอกว่าเต๋อไม่ได้นอนบ้านมา1 คืนแล้วไปเดินหาที่ไหนก็ไม่เจอแล้วที่แปลกไปกว่านั้นแมวที่บ้านเต๋อถูกฆ่าตายทั้งหมดแม่ของเขาบอกว่าเต๋อได้จับแมวทุกตัวมาแขวนคอกับราวตากผ้าที่บ้านในตอนนั้นคุณหมีตกใจมากเขาเริ่มรู้ว่าเรื่องนี้มันไม่ปกติแล้วพอผ่านมาอีกวันที่โรงเรียนคุณหมียืนคุยกับเพื่อนที่สนามบอลคุยเรื่องเต๋อว่าช่วงนี้มันแปลกๆนะเหมือนคนไม่เต็มบาทแต่ก็ด้วยความเป็นเด็กไม่ได้จริงจังอะไรมากทุกคนจะพูดไปในทางตลกแล้วก็หัวเราะกันในตอนนั้นเองเต๋อก็เดินเข้ามาในกลุ่มที่ทุกคนยืนอยู่เนื้อตัวของเต๋อเลอะไปด้วยฝุ่นเต็มไปหมดหมีก็ทักเต๋อไปว่าไอ้เต๋อมึงไปไหนมาแม่มึงตามหาบอกให้กลับบ้านตอนนั้นเต๋อก็ตอบมาว่านั่นไม่ใช่บ้านกูอยู่ที่นี่เต๋อพูดพร้อมกับชี้ไปที่เมนเผาศพทุกคนมองหน้ากันงงๆแต่แล้วจู่ๆเต๋อก็เดินแล้วก็ปีนกำแพงเข้าไปที่ปล่องเมนนั้นจากนั้นเขาก็เปิดประตูเมนแล้วเข้าไปนอนข้างในคุณหมีบอกเต๋อไปว่ามึงจะบ้าเหรอกลับบ้านกันคุณหมีพยายามดึงมือเต๋อออกมาแต่เต๋อก็ไม่ยอมออกมาเขาเลยตัดสินใจเดินไปหามคทายกที่อยู่ในวัดบอกว่าเต๋ออยู่ในปล่องเมนพร้อมกับเล่าเรื่องที่เต๋อพูดให้ฟังมคทายกเริ่มรู้สึกแปลกๆเพราะตอนนี้ก็จะมืดแล้วเขารีบช่วยกันไปดึงเต๋อออกมาจะพาเข้าไปในวัดเพื่อไปให้หลวงพ่อดูอาการแต่ดึงกันไปดึงกันมาหลายรอบพอเต๋อสะบัดมือได้เขารีบวิ่งออกจากจุดนั้นแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ด้วยความที่มันเริ่มดึกคุณหมีเลยเดินกลับบ้านแล้วก็โทรไปบอกแม่ของเต๋อว่าเจอเขาอยู่ในบริเวณวัดจากนั้นคุณหมีก็ทำธุระส่วนตัวจนเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนบ้านต้นไม้ตามปกติในตอนที่คุณหมีนอนอยู่นั้นเวลาก็ประมาณ3 ทุ่มกว่าคุณหมีกำลังงัวเงียกำลังจะหลับแต่แล้วจู่ๆก็ได้ยินเสียงเปิดประตูบ้านต้นไม้ดังขึ้นมาเขามองไปด้านหน้าเห็นเต๋อกำลังเดินเข้ามาใกล้ๆคุณหมีก็เลยถามเต๋อไปว่ามาได้ยังไงคืนนี้จะมานอนด้วยกันเหรอเต๋อก็ได้แค่ผงกหัวแล้วเขาก็ลุกไปนอนข้างๆคุณหมีแล้วคุณหมีก็เข้านอนต่อแต่เวลาผ่านไปไม่นานจู่ๆคุณหมีก็ได้ยินเสียงคนเดินที่บ้านต้นไม้ลักษณะย่ำเท้าเสียงดังในใจเขาคิดว่าน่าจะเป็นเต๋อที่ลุกขึ้นตอนนั้นเสียงเท้าค่อยๆเดินตรงไปที่หน้าประตูแล้วก็เปิดประตูออกจากนั้นก็เงียบหายไปแต่คุณหมีนึกขึ้นได้บางอย่างบ้านที่เขานอนอยู่เป็นบ้านต้นไม้ตอนลงจากบ้านก็น่าจะต้องมีเสียงบ้างสิเพราะบ้านไม้จะอยู่ค่อนข้างสูงเวลาลงต้องปีนลงไปด้านล่างอีกทีแต่เสียงที่เขาได้ยินเมื่อกี้ราวกับว่าเป็นคนเดินเข้าไปที่หน้าประตูแล้วก็หายไปกับอากาศเลยคุณหมีค่อยๆหันไปมองตรงที่เต๋อนอนปรากฏว่ายังเจอเต๋อนอนอยู่ที่เดิมคุณหมีเขาเริ่มกลัวว่าเสียงที่เขาได้ยินคือเสียงอะไรแต่แล้วไม่นานมากก็มีเสียงเปิดประตูเข้ามาอีกครั้งพร้อมกับเสียงเดินเหมือนเดิมเสียงเท้าค่อยๆดังขึ้นเข้ามาใกล้คุณหมีค่อยๆลืมตาไปมองตามเสียงปรากฏว่าเขาเห็นชายแก่คนหนึ่ง
ลักษณะผมงอกสีขาวไปทั้งหัวชายคนนั้นค่อยๆเดินมาที่เต๋อแล้วก้มลงใช้มือคล่อมตัวของเต๋อไว้เขาค่อยๆเอาหน้าชิดเต๋อแล้วก็พูดกับเต๋อว่าคุณหมีตกใจมากเขาตะโกนว่าผีหลอกผีหลอกเขารีบเปิดประตูลงไปข้างล่างทันทีคุณตาได้ยินเสียงคุณหมีตะโกนเลยรีบเดินออกมาที่หน้าบ้านแล้วถามว่าเป็นอะไรคุณหมีเลยบอกว่าผีหลอกผีคนแก่หลอกผีคนแก่อยู่ข้างบนกับเต๋อผีหลอกตาผีหลอกตารีบเปิดประตูเข้าไปในบ้านต้นไม้แล้วก็ปลุกเต๋อขึ้นมาตาบอกกับเต๋อว่าให้กลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวแม่ตามหาตอนนั้นลักษณะเต๋อโงเงียเพราะเพิ่งตื่นแต่แล้วเต๋อก็เดินกลับบ้านไปในความมืดในตอนนั้นหมีไม่กล้าคุยอะไรกับเต๋อเพราะกำลังกลัวตัวสั่นอยู่พอเช้าวันรุ่งขึ้นแม่ของเต๋อก็เข้ามาหาคุณหมีที่บ้านแล้วก็ถามคุณหมีว่าถามจริงๆนะหมีพาเต๋อไปทำอะไรมากันหรือเปล่าด้วยความที่ตอนนี้เรื่องมันค่อนข้างเลยเถิดมาแล้วคุณหมีเลยบอกความจริงกับแม่ไปว่าก่อนหน้านี้ได้ไปเล่นซ่อนแอบกันมาแล้วก็ได้ไปซ่อนที่ปล่องเมนเผาศพเมื่อได้ยินแบบนั้นแม่และตาก็พากันว่าคุณหมีว่าทำไมไปเล่นอะไรแบบนั้นตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ที่คนเขาจะไปเล่นกันจากนั้นแม่ของเต๋อก็บอกคุณตาให้ไปช่วยดูเต๋อหน่อยตอนนี้เต๋ออยู่ที่บ้านอาการค่อนข้างแย่ด้วยความที่คุณตาเคยบวชเรียนมาก่อนก็เลยเข้าไปช่วยดูอาการตอนนี้ทุกคนพากันไปที่บ้านเต๋อเจอเต๋อนอนอยู่บนเตียงตัวสั่นไปหมดร่างกายของเขาซูบผอมเหมือนคนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันในมือของเขากำอะไรบางอย่างไว้ในตอนนี้เองคุณหมีนึกขึ้นได้ว่าในวันที่เขาเล่นซ่อนแอบกันอยู่เต๋อได้หยิบก้อนอะไรแปลกๆติดมือมาตอนนั้นคุณหมีรู้สึกเป็นห่วงเพื่อนมากเขาเดินไปใกล้ๆเต๋อแล้วบอกเต๋อว่าทำใจดีๆไว้นะเพื่อนจากนั้นเขาก็พยายามแกะมือที่กำอยู่ของเต๋อแต่แกะยากมากเพราะเต๋อเนี่ยกำค่อนข้างแน่นผู้ใหญ่ตรงนั้นก็มาช่วยแกะจนสุดท้ายมือของเต๋อก็คลายออกเผยให้เห็นสิ่งที่อยู่ในมือของเต๋อสิ่งที่เขากำอยู่นั้นคือฟันปลอมหนึ่งซี่ซึ่งเป็นฟันปลอมในสมัยก่อนมีลักษณะเป็นสีเงินเหมือนเหล็กตอนนั้นทุกคนต่างก็ตกใจกับสิ่งที่เจอฟันปลอมนี้น่าจะมากับของที่เต๋อหยิบมาจากเมนเป็นฟันปลอมที่ยังเผาไม่หมดคุณตาไม่รู้จะทำยังไงเลยบอกว่าเดี๋ยวเราไปตามหลวงพ่อให้มาช่วยดูกันดีกว่าพอตาพูดจบเต๋อก็หันมาพูดกับตาทันทีไม่ต้องไปตามหรอกเดี๋ยวกูก็กินมันหมดแล้วในตอนนั้นทุกคนต่างยืนช็อกกับสิ่งที่เต๋อพูดแต่ตาก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตามหลวงพ่อก่อนตอนนี้ระหว่างที่เดินออกจากห้องตอนที่ประตูห้องของเต๋อกำลังจะปิดอยู่นั้นหมีได้หันไปมองหน้าเต๋อตอนนั้นเองประตูที่แง้มอยู่กำลังจะปิดสนิทคุณหมีบอกว่าเห็นเต๋อนอนตะแคงแล้วก็หดตัวอยู่เขาตัวสั่นอยู่ตลอดเวลาแต่แล้วในตอนนั้นเองเต๋อที่นอนอยู่ก็แลบลิ้นออกมาลิ้นของเขายาวเลื้อยไปจนถึงสะดือด้วยความเป็นเด็กคุณหมีตกใจมากถึงกับล้มตัวลงไปนอนกับพื้นแล้วร้องไห้กลิ้งไปกลิ้งมาจนคุณตาต้องลุกไปอุ้มออกไปไม่นานหลวงพ่อก็มาถึงบ้านของเต๋อแกเดินเข้ามาถึงประตูแล้วเคาะห้องประตูห้องตอนนี้เปิดไม่ออกเพราะถูกล็อกจากด้านในหลวงตาพูดว่ามีใครอยู่ข้างในไหมแต่ตอนนี้แสงก็เงียบแม่ของเต๋อเลยไปหยิบกุญแจห้องมาเปิดให้ระหว่างที่แม่ของเต๋อกำลังไขกุญแจห้องให้หลวงตาอยู่นั้นหลวงตาก็พูดกับทุกคนว่าเขาไปแล้วล่ะโยมพอเปิดประตูห้องเสร็จปรากฏว่าเห็นเต๋อนอนตายอยู่บนที่นอนลักษณะของเขาน่าสยดสยองมากปากของเขาถูกฉีกออกมาจนถึงคอราวกับว่ามีใครบางคนเอามือไปง้างปากของเขาออกมาเลือดก็กองเลอะเต็มเตียงไปหมดแม่ของเต๋อตกใจมากเขารีบวิ่งเข้าไปกอดเต๋อแล้วก็ร้องไห้เสียใจอยู่ข้างๆเตียงทุกคนในนั้นที่เห็นเหตุการณ์ก็ต่างพากันตกใจไปด้วย
หลังจากเหตุการณ์นั้นแม่ก็เอาศพของเต๋อไปทำพิธีคุณหมีได้ทำการบวชหน้าไฟให้คุณเต๋อด้วยเมื่อเสร็จพิธีศพในคืนวันเผาตอนที่ทุกคนกลับหมดแล้วด้วยความคิดถึงเพื่อนคุณหมีก็เลยเดินออกไปเล่นแถวๆเมนในตอนนั้นเขาก็เห็นว่ามีคนแก่คนหนึ่งผมสีขาวกำลังเดินจูงมือเต๋อเข้าไปในเมนคุณหมีบอกว่าในตอนนั้นเขาไม่ได้รู้สึกกลัวอะไรเลยแต่รู้สึกสงสารเพื่อนของเขามากกว่าที่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์อะไรพวกนี้จากนั้นคุณตาก็ได้เล่าให้คุณหมีฟังว่าฟันปลอมที่อยู่ในมือของเต๋อในตอนนั้นน่าจะเป็นฟันปลอมของชายคนหนึ่งที่เพิ่งเผาไปไม่นานตาบอกว่าชายคนนั้นเป็นคนเล่นของก่อนที่เขาจะตายเขามีนิสัยแปลกคือชอบกินพริกชอบกินแตงกวาและที่สำคัญคือเขาเกลียดแมวมากๆถึงกับเห็นแมวที่ไหนเขาก็จะไล่ตีและฆ่าทิ้งให้หมดและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณหมีได้เล่าให้ฟังเรื่องราวของคนที่พบเจอวิญญาณในโรงแรมระหว่างที่เขาได้ไปทำงานที่กรุงเทพจนทำให้เขาต้องย้ายโรงแรมในคืนนั้นแต่แล้ววิญญาณกลับตามมาหลอกหลอนเขาทุกที่จนทำให้เขาแทบจะไม่ได้นอนและเขาต้องหาสาเหตุว่าวิญญาณตัวนี้มาจากที่ไหนกับเรื่องที่มีชื่อว่าตุ๊กตาชุดราตรีเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณนิดทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถมาหลายปีจนวันหนึ่งทางบริษัทต้องการทำวิดีโอเพื่อสาธิตวิธีการขับรถให้กับพนักงานคนอื่นๆเพื่อดูเป็นแนวทางโดยมีอาจารย์ประจำบริษัทคนหนึ่งเป็นคนคัดเลือกพนักงานที่จะไปขับรถในการสาธิตครั้งนี้อาจารย์เห็นว่าคุณนิดขับรถมานานมากแล้วและเขาก็เคยนั่งรถที่คุณนิดขับรู้สึกว่าคุณนิดขับรถได้ดีเลยเลือกคุณนิดมาเป็นขับรถในการถ่ายทำวิดีโอครั้งนี้เมื่อสรุปกันเสร็จเรียบร้อยทางบริษัทก็ได้ให้ทีมที่จะไปทำคลิปได้มีเวลาเตรียมตัว3 วันก่อนที่จะมานัดเจอกันอีกทีที่กรุงเทพโดยวางแผนไว้ว่าจะใช้เวลาถ่ายทำ1 วันและฉากในตอนกลางคืนอีก1 คืนทำให้ทุกคนต้องนอนพักในกรุงเทพระหว่างนั้นคุณนิดก็ได้กลับไปที่ห้องเพื่อพักผ่อนให้เต็มที่ส่วนอาจารย์ก็กลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดเพื่อเตรียมวิธีการทำงานคุณนิดรู้จักกับอาจารย์คนนี้มาสักพักใหญ่แล้วทั้ง2 คนค่อนข้างสนิทกันในระดับหนึ่งซึ่งก็มีหลายครั้งที่อาจารย์จะโทรมาเล่นกับคุณนิดแล้วก็ปรึกษาเรื่องส่วนตัวบ้างบางครั้งก็โทรมาคุยเพื่อหาวิธีการขับขี่จนเวลาผ่านไปเข้าวันที่2ของการพักผ่อนอาจารย์ได้โทรหาคุณนิดเขาบอกว่าช่วงนี้เขามีอาการแปลกๆเขาไม่ค่อยมีแรงรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวไปหมดซึ่งคุณนิดก็ได้ตอบไปว่าน่าจะเป็นเพราะอาจารย์เครียดจากการต้องทำวิดีโอยิ่งใกล้ถึงวันถ่ายแล้วก็บอกอาจารย์ว่าอย่าไปคิดมากเวลาผ่านไปจนถึงวันที่ต้องถ่ายทำวิดีโอทุกคนไปถึงสถานที่ตั้งแต่เช้าอาจารย์ก็เรียกทุกคนให้มานั่งประชุมว่าจะต้องถ่ายแบบไหนบ้างถ่ายมุมไหนบ้างโดยทุกครั้งที่ขับรถอาจารย์จะนั่งอยู่ข้างๆคุณนิดแล้วให้คนถ่ายขับรถตามมาจากด้านหลังอีกทีเวลาผ่านไปจนถึงช่วงเที่ยงตอนนี้ก็คุยกันลงตัวแล้วว่าจะเอามุมไหนบ้างทุกคนก็เตรียมตัวส่วนคุณนิดกับอาจารย์ก็ขึ้นรถเตรียมที่จะขับรถไปทุกคนเริ่มถ่ายทำกันไปเรื่อยๆตามที่วางแผนกันไว้คุณนิดสังเกตว่าอาจารย์มีสีหน้าแปลกๆตอนนี้เขาดูไม่ค่อยมีชีวิตชีวาตอนประชุมก็พูดตะกุกตะกักแล้วพอนั่งในรถแกก็นั่งนิ่งๆไม่พูดอะไรสักคำซึ่งปกติอาจารย์จะเป็นคนมีนิสัยพูดเก่งแกมักจะชวนคุณนิดคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาตอนนี้ก็ผ่านไปจนเกือบ4 ทุ่มวิดีโอที่ถ่ายก็ได้ครบตามทั้งหมดที่อยากได้ทุกคนได้นำไฟล์วิดีโอมาเปิดเพื่อดูพร้อมกันแต่แล้วพออาจารย์ได้เปิดดูแกก็บอกว่ายังไม่ค่อยดี
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเริ่มถ่ายกันใหม่อีกรอบทำให้คืนนั้นทุกคนต้องค้างคืนที่กรุงเทพก่อนคุณนิดไม่ค่อยคุ้นชินกับเส้นทางในกรุงเทพมากนักเลยขอให้อาจารย์เป็นคนขับเพื่อหาที่พักเพราะอาจารย์แกเข้ามากรุงเทพค่อนข้างบ่อยแต่ตอนนี้ลักษณะแกดูเหม่อๆแปลกๆแกขับรถไปเจอโรงแรมหนึ่งแล้วแกก็ขับผ่านไปจนไปเจอกับโรงแรมที่2แกก็ยังคงขับรถผ่านไปอีกในตอนนั้นก็เริ่มดึกมากแล้วเวลาก็เกือบจะเที่ยงคืนจนสุดท้ายผ่านไปเจอโรงแรมที่3โรงแรมนี้ด้านหน้ามีลักษณะเป็นห้องหลายชั้นหลังโรงแรมจะมีห้องพักอีกแบบลักษณะคล้ายกับม่านรูดอาจารย์ขับเข้ามาที่หน้าทางเข้าของโรงแรมแกขับเข้าไปจนถึงหน้าล็อบบี้แต่แล้วอาจารย์ก็ขับเลยล็อบบี้ไปแล้วอ้อมไปทางด้านหลังที่เป็นม่านรูดคุณนิดก็สงสัยว่าอาจารย์จะมาทำไมตรงนี้ก่อนที่อาจารย์จะวนรอบโรงแรมแล้วกลับมาจอดที่หน้าล็อบบี้ตรงจุดเดิมคุณนิดหันไปถามอาจารย์ว่าอาจารย์จะขับวนทำไมเมื่อกี้ก็ผ่านหน้าล็อบบี้ตรงนี้ด้วยความที่ตอนนั้นแกดูลอยๆสติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวแกก็ตอบมาว่าอ้าวเหรอเราผ่านมาตรงนี้แล้วเหรอก่อนที่แกจะเปิดประตูลงจากรถไปโดยที่ประตูก็ไม่ยอมปิดคืนรถก็ไม่ดับเครื่องจนคุณนิดต้องลงมาจากรถแล้วก็ไปดับเครื่องให้อาจารย์เดินตรงไปที่หน้าล็อบบี้แล้วก็เช็คอินห้องที่ได้จะเป็นห้องชั้น2พนักงานหยิบกุญแจมาให้พร้อมกับน้ำดื่มให้2 ขวดแล้วก็ชี้ไปด้านบนพร้อมกับบอกว่าให้ขึ้นไปชั้น2แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปจะเจอห้องตามหมายเลขที่อยู่ในกุญแจซึ่งเขาได้แค่ชี้บอกแล้วก็รออยู่ด้านล่างไม่ขึ้นไปส่งที่ห้องพอคุณนิดกับอาจารย์ขึ้นไปที่ชั้น2ลักษณะด้านในโรงแรมขึ้นไปชั้นบนจะมีห้องโถงกว้างๆที่เปิดโล่งๆพอให้เห็นบรรยากาศข้างนอกเลี้ยวซ้ายไปจนเกือบสุดก็จะเจอกับห้องที่อาจารย์และคุณนิดนอนอยู่ในตอนนั้นอาจารย์ขอออกไปดูดบุหรี่ข้างนอกส่วนคุณนิดก็กำลังจัดเตรียมเสื้อผ้าก่อนที่เขาจะเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำเพื่อเตรียมตัวเข้านอนระหว่างที่เขาอาบน้ำเสร็จก็มีเสียงโทรศัพท์เข้าคุณนิดรีบเดินไปดูปรากฏว่าเป็นมือถือของอาจารย์สายที่โทรมาเป็นภรรยาของแกซึ่งแกน่าจะไม่ได้หยิบมือถือไปพอคุณนิดรับสายแล้วก็บอกว่าอาจารย์ไปดูดบุหรี่ข้างนอกเดี๋ยวเขาจะไปตามอาจารย์มาให้แล้วเดี๋ยวให้อาจารย์โทรกลับไปอีกทีจากนั้นคุณนิดก็หยิบมือถือออกไปจากห้องเพื่อเดินไปหาอาจารย์เขาเปิดประตูออกไปแล้วก็เดินมาที่ห้องโถงแต่กลับไม่เจออาจารย์อยู่ตรงนั้นเลยตัดสินใจลงไปที่หน้าล็อบบี้คิดว่าอาจารย์น่าจะลงไปดูดบุหรี่ข้างล่างเขาเดินหาอาจารย์อยู่ที่หน้าโรงแรมสักพักก็ไม่เจอเลยตัดสินใจเดินกลับไปที่ห้องระหว่างที่เดินกลับอยู่นั้นเองปรากฏว่าอาจารย์ยืนอยู่ที่ห้องโถงชั้น2แกกำลังยืนดูดบุหรี่อยู่คุณนิดเลยถามไปว่าอาจารย์มายืนดูดบุหรี่อยู่ตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เมื่อกี้ผมเดินหาไม่เจอด้วยความที่สนิทกับอาจารย์เลยพูดกลับมาว่ากูก็ยืนดูดอยู่ตรงนี้ตั้งนานแล้วนะกูเห็นมึงเดินผ่านลงไปข้างล่างก็ยังคิดอยู่ว่ามึงเดินไปไหนก่อนที่จะถามว่ามีอะไรคุณนิดเลยบอกว่าภรรยาแกโทรมาแล้วบอกให้แกโทรกลับหน่อยอาจารย์เลยดับบุหรี่ที่กำลังดูดอยู่แล้วเดินนำเข้าห้องไปคุณนิดได้แต่ยืนงงๆเพราะจำได้ว่าผ่านมาแล้วไม่เห็นอาจารย์จริงๆแต่เขาพยายามไม่คิดอะไรคิดว่าคงน่าจะไม่ได้สังเกตเองตอนนั้นเขากำลังจะหันไปหาอาจารย์เพื่อเดินตามหลังอาจารย์ไปแต่แล้วจู่ๆก็เห็นว่ามีหญิงสาวคนหนึ่งเดินตามหลังอาจารย์อยู่ผู้หญิงคนนี้ลักษณะผมยาวใส่ชุดราตรีสีเขียวๆยาวไปถึงพื้นแขนของเธอทั้ง2 ข้างไขว้หลังอยู่และมีเชือกสีขาวรัดไว้ด้วยความที่คุณนิดเป็นคนเจอเรื่องพวกนี้ค่อนข้างบ่อยเขารู้ทันทีเลยว่าผู้หญิงที่เดินตามอาจารย์อยู่นั้นไม่น่าจะใช่คนแน่ๆเขารีบเดินตามอาจารย์ไปเพื่อจะเรียกแต่ระหว่างนั้นตัวคุณนิดกำลังจะใกล้ถึงตัวอาจารย์คุณนิดเรียกอาจารย์
แต่อาจารย์ก็ยังนิ่งเหมือนไม่ได้ยินเสียงระหว่างที่เขายังคงเรียกอยู่นั้นผู้หญิงคนที่อยู่ข้างหลังแกก็หยุดเดินคุณนิดถึงกับต้องหยุดตามเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นค่อยๆหันหัวมาหาเขาช้าๆในขณะที่ตัวของเธอยังยืนหันหลังอยู่หัวของผู้หญิงคนนั้นหันมาจนสุดตอนนี้คุณนิดตกใจมากเขาทำอะไรไม่ถูกสีหน้าของผู้หญิงคนนั้นเลอะไปด้วยน้ำหนองดวงตาเธอแดงก่ำพร้อมกับลิ้นที่ยาวมาจนเกือบจะถึงคางในตอนนั้นคุณนิดขาสั่นทำอะไรไม่ถูกสีหน้าของผู้หญิงคนนั้นน่ากลัวมากน้ำหนองก็ไหลหยดลงพื้นตลอดเวลาเขากลัวจนเข่าสุดนั่งลงไปกับพื้นถึงกับฉี่ราดเลอะเต็มกางเกงไปหมดเขาบอกว่าน้ำหนองที่หน้าของผู้หญิงคนนั้นไหลมาเยอะมากเยอะจนไหลเข้าไปในห้องแล้วเธอก็เดินผ่านประตูเข้าไปในตอนนั้นอาจารย์ก็กำลังจะเปิดประตูเพื่อที่จะเข้าห้องแล้วเขาก็หันมาเรียกคุณนิดไอ้นิดไอ้นิดอาจารย์มองหาคุณนิดไม่เจอเขามองลงไปข้างล่างเห็นคุณนิดนั่งอยู่ที่พื้นแกก็ถามว่าไปนั่งทำอะไรตรงนั้นทำไมไม่เข้าห้องด้วยความช็อกคุณนิดได้แต่กระอึกกระอักพูดอะไรไม่ออกอาจารย์เลยดึงแขนเขาให้เข้าห้องแต่คุณนิดก็เอาเท้าเอามือยันไว้ไม่ยอมเข้าพร้อมกับพูดกับอาจารย์เสียงดังว่าไม่เข้าผมไม่เข้าผีอาจารย์ผีมันอยู่ข้างในยังไงผมก็ไม่เข้าเสียงเขาสั่นด้วยความกลัวตอนนั้นคุณนิดพูดเสียงดังมากผมไม่เข้ายังไงผมก็ไม่เข้าอาจารย์ก็พยายามดึงคุณนิดไอ้นิดมึงเป็นอะไรเนี่ยเข้าห้องเลยแล้วตอนนั้นคนอื่นๆที่อยู่รอบๆห้องก็ออกมามุงดูกันเต็มไปหมดผมไม่เข้าอาจารย์มันอยู่ข้างในผีผู้หญิงมันอยู่ข้างในอาจารย์รีบลากเขาเข้ามาข้างในไอ้นิดมึงเข้ามาข้างในก่อนคนมามุงดูมึงเต็มไปหมดแล้วตอนนี้คุณนิดเริ่มรวบรวมสติได้เขาค่อยๆลุกขึ้นมองไปภายในห้องปรากฏว่าไม่มีใครอยู่เขารีบเก็บเสื้อผ้าบอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์ผมไม่อยู่แล้วผีหลอกผีผู้หญิงชุดสีเขียวมันอยู่ในห้องนี้ผมไม่อยู่แล้วอาจารย์ก็งงแต่เมื่อคุณนิดยืนยันว่าจะไม่อยู่แกเลยต้องเก็บเสื้อผ้าออกมาด้วยทั้งสองคนรีบลงมาชั้นล่างเจอพนักงานที่หน้าล็อบบี้เขาเห็นว่าทั้งสองคนรีบเก็บเสื้อผ้าออกมาเลยถามว่าพี่จะไปไหนนี่ก็ดึกมากแล้วนะอาจารย์เลยตอบไปว่าเดี๋ยวไปหาข้าวต้มกินข้างนอกก่อนที่พวกเขาจะรีบขับรถออกไปอาจารย์รู้อยู่แล้วว่าคุณนิดจะเป็นคนเจอเรื่องลี้ลับอยู่บ่อยครั้งเลยถามเขาไปว่าไปเจออะไรมาคุณนิดก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังแล้วบอกว่าที่โรงแรมนี้ต้องมีผีแน่ๆยังไงผมก็จะไม่นอนที่นี่อาจารย์เลยจำเป็นต้องหาห้องพักให้ใหม่ผ่านไปจนถึงอีกโรงแรมหนึ่งคุณนิดบอกว่าไม่เอาโรงแรมนะอาจารย์ผมเคยฟังเรื่องผีมาเยอะจนสุดท้ายก็ไปจบที่บังกะโลแห่งหนึ่งลักษณะเป็นบังกะโลหลังเดียวๆรอบนี้คุณนิดจะเป็นคนเลือกสถานที่เพราะด้านหน้าบังกะโลเห็นว่ามีศาลเจ้าที่อยู่คิดว่าเจ้าที่น่าจะพอช่วยดูแลเขาได้เขารีบยกมือไหว้บอกกล่าวกับเจ้าที่ก่อนจะเข้าไปเช็คอินด้วยความที่ดึกมากแล้วคุณนิดต้องรีบเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำใหม่อีกรอบเพราะกางเกงของเขาเต็มไปด้วยฉี่จากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้พอทำธุระอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาเปิดทีวีเปิดแอร์ทิ้งไว้ตอนนี้สติของคุณนิดเริ่มกลับมาเต็มร้อยอีกครั้งด้วยความเย็นของแอร์และเสียงทีวีคุณนิดตั้งใจว่าคืนนี้เขาจะไม่นอนเขาจะนั่งดูทีวีอยู่บนเตียงเพื่อรอให้ถึงเช้าพอหันไปข้างๆก็เห็นว่าอาจารย์นอนหลับไปก่อนเขาแล้วบนเตียงคุณนิดจะนอนอยู่ริมซ้ายสุดของเตียงอาจารย์จะนอนอยู่ริมขวาสุดใกล้กับประตูเพราะกลัวว่าผีจะเข้ามาทางประตูอาจารย์ก็คงจะเห็นผีก่อนถัดจากเตียงของคุณนิดจะมีโต๊ะหัวเตียงขั้นอยู่ระหว่างเตียงกับกำแพงอีกทีเวลาผ่านไปไม่นานด้วยความเย็นบวกกับความเหนื่อยหนังตาคุณนิดเริ่มตกตาเขาเริ่มจะปิดคุณนิดเลยเปลี่ยนท่านอนตะแคงหันหน้าเข้าไปที่กำแพงสายตาก็มองไปที่ทีวีตรงปลายเท้าของเขาในช่วงที่เขาใกล้จะหลับ
หางตาของเขาก็เห็นอะไรบางอย่างที่ข้างเตียงคุณนิดค่อยๆหันไปมองช้าๆปรากฏว่าเจอหน้าผู้หญิงคนเดิมหน้าเธอเต็มไปด้วยน้ำหนองเธอค่อยๆโผล่หัวออกมาจากช่องว่างระหว่างเตียงจนหน้าแทบจะชิดกับคุณนิดตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกฉี่เขาราดเลอะกางเกงอีกครั้งผู้หญิงคนนี้แลบลิ้นออกมายาวตาของเธอก็แดงราวกับจะถลนออกมาข้างนอกเธอค่อยๆใช้มือจับไปที่ขอบเตียงแล้วก็มายืนอยู่ที่ข้างๆขอบเตียงตรงหน้าคุณนิดพร้อมกับหัวเราะเสียงดังคุณนิดช็อกมากจะขยับก็ขยับตัวไม่ได้จะร้องก็ร้องไม่ออกเขาได้แต่จ้องมองเธออยู่อย่างนั้นแล้วสักพักผู้หญิงคนนี้ก็ค่อยๆคลานลงไปที่พื้นแล้วก็ตรงไปที่ตู้เสื้อผ้าคุณนิดเห็นเธอเปิดตู้เสื้อผ้าออกมาแล้วคลานหายเข้าไปในตู้พร้อมกับปิดตู้เสื้อผ้าเสียงดังและนั่นก็คือความจำสุดท้ายที่คุณนิดจำได้ในคืนนั้นเพราะหลังจากที่ผู้หญิงคนนั้นเข้าตู้ไปแล้วเขาก็น็อกหมดสติไปเลยเวลาผ่านไปจนถึงเช้าเนื่องจากวันนี้ต้องถ่ายใหม่เกือบทั้งหมดทุกคนเลยนัดกันตั้งแต่6 โมงอาจารย์รีบปลุกคุณนิดให้เขาลุกขึ้นเขาสะดุ้งตื่นความกลัวเขายังคงค้างอยู่ตอนนี้ตัวเขาสั่นทำอะไรไม่ถูกเขาบอกกับอาจารย์ว่าอาจารย์ผีผู้หญิงมันตามมามันเข้าไปในตู้เมื่อคืนอาจารย์มันตามเรามาเขาพูดตะกุกตะกักอาจารย์เลยบอกให้คุณนิดตั้งสติแล้วบอกว่าตอนนี้มันเช้าแล้วเราต้องรีบไปขับรถก่อนที่อาจารย์จะหันไปมองที่เตียงเห็นว่าฉี่เลอะเต็มไปหมดไอ้นิดมึงฉี่ราดอีกแล้วเหรอเนี่ยเขาก็ตอบอาจารย์ไปว่ามันตามผมมาอาจารย์ผู้หญิงมันตามผมมาเขายังคงพูดตัวสั่นพอเริ่มตั้งสติได้คุณนิดก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าทันทีเขาไม่อาบน้ำเพราะอยากออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดในวันนั้นทั้งวันจากตอนแรกที่อาจารย์จะมีสีหน้าหมองคล้ำไม่พูดไม่จากลับกลายเป็นว่าอาจารย์ต้องมาคอยช่วยดูคุณนิดเพราะสภาพเขาตอนนี้เหมือนคนไม่ค่อยมีสติบางทีก็เลี้ยวผิดบ้างขับไม่ตรงเลนบ้างยังคงรู้สึกกลัวกับสิ่งที่เห็นมาเมื่อคืนนี้จนเวลาผ่านไปจนถึงช่วงดึกทุกคนเอาวิดีโอมานั่งดูกันอีกครั้งในตอนนี้ทีมงานที่ถ่ายภาพเขาดูแล้วก็เห็นว่าภาพค่อนข้างแย่มากกว่าเมื่อวานอีกพร้อมกับหันไปถามอาจารย์ว่าทำไมคนที่อาจารย์เลือกมาถึงขับรถแบบนี้แต่ด้วยความที่อาจารย์ก็เข้าใจคุณนิดเลยแก้ต่างไปให้ว่าเมื่อคืนมันมีปัญหาส่วนตัวนิดหน่อยทำให้เมื่อคืนมันไม่ได้นอนทางทีมงานเลยบอกว่าไม่เป็นไรให้อาจารย์ช่วยดูหน่อยก็แล้วกันพอทุกคนทำงานกันเสร็จเวลาตอนนั้นก็ค่อนข้างดึกทำให้ทุกคนต้องนอนกรุงเทพอีกคืนแล้วค่อยเดินทางต่อในวันพรุ่งนี้คุณนิดหันมาบอกกับอาจารย์เลยว่ายังไงคืนนี้ผมก็จะไม่นอนโรงแรมเด็ดขาดผมขอนอนบนรถนี้แหละจะปวดหลังจะยังไงผมก็จะนอนอาจารย์เลยบอกว่ามันขนาดนั้นเลยเหรอวะนิดคุณนิดก็บอกว่ามันตามเรามาแน่ๆอาจารย์ถ้าไปนอนโรงแรมยังไงผมก็ต้องเจอมันอีกยังไงผมก็ยืนยันว่าจะนอนในรถอาจารย์มองที่หน้าคุณนิดเห็นว่าสีหน้าเขาดูกลัวจริงๆอาจารย์ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรก่อนที่อาจารย์จะลงไปซื้อน้ำเต้าหู้มารองท้องในตอนดึกแล้วหยิบมาฝากคุณนิด1 แก้วทั้งสองขับหาที่จอดรถระหว่างทางก็ไปเจอจุดหนึ่งใกล้กับวินมอไซค์เลยคุยกันว่าเดี๋ยวคืนนี้จะจอดพักกันตรงนี้แหละอย่างน้อยก็มีคนด้วยจะได้สบายใจอาจารย์ได้เดินลงไปดูดบุหรี่ข้างล่างตอนนั้นคุณนิดก็หยิบน้ำเต้าหู้ที่อาจารย์ซื้อมาให้ไปตั้งไว้ที่ตรงกลางเบาะนั่งของเขาแล้วเปิดกระจกตะโกนบอกอาจารย์ไปว่าน้ำเต้าหู้ของอาจารย์ผมวางไว้ตรงเบาะนะครับอาจารย์หันมาแล้วแกก็พงกหัวตอบรับคุณนิดหันกลับไปหยิบที่แก้วของตัวเองเพื่อที่จะดื่มคนที่นั่งอยู่ตรงเบาะอาจารย์กลับเป็นผีผู้หญิงคนนั้นลักษณะเธอกำลังก้มหน้าไปที่แก้วน้ำเต้าหู้แล้วก็ใช้ลิ้นเลียไปที่แก้วน้ำของคุณนิดเขาตกใจมากถึงกับเผลอร้องออกมาเสียงดังแล้วรีบเปิดประตูลงจากรถพร้อมกับวิ่งไปที่จุดที่มีวินมอไซค์นั่งอยู่คุณนิดนั่งตัวสั่นอยู่ข้างๆวินมอไซค์
อาจารย์เห็นแบบนั้นก็รีบเดินเข้าไปหาเขาแล้วถามว่ามึงเจออะไรอีกไอ้นิดเขาก็พูดย้ำๆคำเดิมเสียงสั่นๆผีตัวนั้นอาจารย์มันตามผมมาจริงๆด้วยมันอยู่ในรถมันเลียน้ำเต้าหู้ผมเมื่อกี้อาจารย์ผมจะไม่ไปไหนทั้งนั้นผมจะนั่งอยู่ตรงนี้อาจารย์ทำอะไรไม่ได้แกเลยเดินไปขยับรถแล้วก็มาจอดใกล้ๆด้วยความเหนื่อยอาจารย์เลยเผลอหลับไปในรถตื่นมาอีกทีตอนเช้าคุณนิดยังคงนั่งอยู่กับวินมอไซค์อาจารย์เลยเดินเข้าไปถามว่าคุณนิดเจออะไรเมื่อคืนนี้คุณนิดก็ตอบมาว่าอาจารย์ผมพูดตรงๆนะตั้งแต่เกิดมาผมเจอผีมาบ่อยแต่ก็ไม่เคยเจอผีตัวไหนตามมาถึงขนาดนี้ผมถามตรงๆนะอาจารย์ไปทำอะไรมาหรือเปล่าอาจารย์ก็ได้แต่ทำสีหน้างงๆแล้วนิดก็ถามย้ำอีกครั้งอาจารย์บอกผมมาตรงๆจำได้ไหมที่อาจารย์กลับบ้านไปแล้วก็โทรหาผมแล้วอาจารย์บอกว่ารู้สึกไม่สบายตัวตอนนั้นอาจารย์ไปทำอะไรมาอาจารย์นึกอะไรขึ้นได้บางอย่างแกก็บอกว่าตอนนั้นแกรู้สึกไม่ค่อยดีเลยไปหาหมอดูก็บอกว่าช่วงนี้แกกำลังจะมีเคราะห์ต้องหาอะไรมาติดตัวไว้เลยขอให้ญาติที่บ้านช่วยหาของอะไรมาให้หน่อยเพื่อช่วยปัดรังควานสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากตัวแล้ววันนั้นแกก็กลับมาที่บ้านก็เจอกับตุ๊กตาตัวหนึ่งอยู่ข้างในบ้านในใจก็คิดว่าน่าจะเป็นญาติเอามาให้แกก็เลยพกติดตัวมาด้วยแกพูดพร้อมกับยื่นตุ๊กตาตัวนั้นมาให้คุณนิดดูคุณนิดเห็นตุ๊กตาตัวนี้ลักษณะเป็นตุ๊กตาผู้หญิงทั่วไปแต่พอมองใกล้ๆเขาถึงกับอุทานว่าใช่เลยอาจารย์ตัวนี้แหละที่มันมาหลอกผมชุดมันเป็นแบบนี้เลยซึ่งตุ๊กตาตัวนั้นสวมชุดสีเขียวที่ตัวตุ๊กตาจะมีสายสิญจน์พันรอบตัวตอนนี้คุณนิดรู้สาเหตุแล้วว่าผีไม่ได้ตามมาจากโรงแรมแต่ตามมาจากตุ๊กตาที่อาจารย์พกติดตัวมาอาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่นี่เป็นของที่พวกญาติแกเอามาให้เอาไว้ปัดรังควานสิ่งไม่ดีคุณนิดเลยพูดสวนไปว่าแค่ดูก็รู้อาจารย์ว่ามันไม่น่าจะใช่ของดีแน่ๆแล้วบอกให้อาจารย์เอากลับบ้านไปเลยนะให้เอาคืนเจ้าของไปแล้วหลังจากนั้นคุณนิดก็กลับไปที่หอพักพอผ่านไป1 วันทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นเหมือนปกติคุณนิดไม่เจอวิญญาณหรือไม่เจออะไรมาหลอกหลอนแล้วแต่วันนั้นอยู่ๆอาจารย์ก็โทรมาหาคุณนิดแล้วเล่าให้คุณนิดฟังว่านิดพ่อกูเจอผู้หญิงชุดสีเขียวเดินมาที่หน้าบ้านว่ะแล้วก็เข้าไปในบ้านเห็นเธอเดินไปเดินมาอยู่อย่างนั้นทำยังไงดีวะคุณนิดตอบกับอาจารย์ไปทันทีผมว่าแล้วอาจารย์มันต้องใช่ตัวเดียวกันกับที่ผมเจอแน่ๆอาจารย์รีบเอาตุ๊กตาไปคืนเจ้าของเลยนะอาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวแกจะเอาไปคืนแล้วเวลาก็ผ่านไปเกือบอาทิตย์คุณนิดได้เจอกับอาจารย์อีกครั้งที่ทำงานตอนนี้สีหน้าอาจารย์ดูสดใสขึ้นมากแกเริ่มกลับมาเป็นเหมือนเดิมเดินไปคุยเล่นกับคนนั้นคนนี้ก่อนที่แกจะเดินมาทักทายคุณนิดเลยถือโอกาสถามเรื่องตุ๊กตาตัวนั้นแต่แกก็ทำสีหน้าสงสัยแล้วถามคุณนิดว่าตุ๊กตาอะไรราวกับจำเรื่องนั้นไม่ได้แล้วก็ตัดบทไปพูดเรื่องอื่นบอกให้คุณนิดรีบไปทำงานได้แล้วหลังจากนั้นคุณนิดกับอาจารย์ก็ไม่เคยเจอกับวิญญาณตุ๊กตาตัวนี้อีกเลยเรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากตุ๊กตาเพียงตัวเดียวที่อาจารย์หยิบติดตัวมาด้วยซึ่งไม่แน่ว่าคนที่เอาตุ๊กตาตัวนี้มาให้แกอาจจะคิดไม่ดีกับแกอยู่แต่กลับหลอกแกว่าเป็นของที่ช่วยปัดรังควานสิ่งไม่ดีเลยให้แกพกติดตัวมาด้วยแต่ในทางตรงกันข้ามแทนที่จะช่วยปัดรังควานกลับสร้างความรำคาญให้แกแทนและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณนิดได้เจอมาวันนี้เราจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับของมือสองที่ชายคนหนึ่งได้ซื้อมาจากตลาดแล้วเอาไปใช้โดยไม่ได้คิดอะไรแต่พอเขาใช้ไปเรื่อยๆสิ่งของพวกนี้กลับพาเขามาเจอเรื่องราวแปลกๆอย่างที่เขาไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้กับเรื่องที่มีชื่อว่ารองเท้ามือสอง
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณอาทิตย์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนต้องขอบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วคุณอาทิตย์จะไม่มีความเชื่อเรื่องผีและตัวเขาเองก็ไม่เคยเจอเรื่องราวลี้ลับอะไรเลยสักครั้งคุณอาทิตย์เป็นคนที่ชอบเล่นกีฬาเตะฟุตบอลมากและเขาเองก็ชอบซื้อของมือสองมาใช้เป็นประจำเพราะเวลาพังจะได้ไม่ต้องเสียดายด้วยราคาที่ถูกและก็ใช้ได้เหมือนของใหม่ทั่วไปช่วงนั้นเขาตามหารองเท้าผ้าใบมือสองคู่หนึ่งเพื่อที่จะใส่ไปเตะบอลแต่รองเท้าคู่นี้ต้องใส่เดินเล่นหรือใส่ไปทำงานได้ด้วยเขาตามหารองเท้าที่เขาต้องการอยู่หลายวันจนวันหนึ่งเขาได้เดินเข้าไปในตลาดมือสองเป็นตลาดที่เขามักจะเดินเป็นประจำที่นั่นมักจะมีพวกร้านขายของรองเท้ามือสองเป็นแผงลอยแบบปูผ้าผืนใหญ่ๆแล้วเอารองเท้ามาตั้งไว้อยู่เต็มไปหมดเขาเดินหาไปได้สักพักก็ผ่านไปกับร้านรองเท้าร้านหนึ่งเขาจำได้ว่าก่อนหน้านี้เคยมาถามร้านนี้แล้วแต่ร้านนี้ก็บอกว่าไม่มีเขาเลยเดินผ่านไปแต่เหมือนพ่อค้าคนนั้นจะจำเขาได้ก็เลยเรียกเขาให้มาดูรองเท้าคู่หนึ่งที่พ่อค้าเพิ่งได้มาใหม่ลักษณะเป็นรองเท้าผ้าใบสีขาวทั้งดีไซน์และการใช้งานตรงกับที่คุณอาทิตย์อยากได้เขาลองสวมรองเท้าคู่นั้นปรากฏว่ารองเท้าใส่ได้พอดีมากๆด้านในก็นิ่มมันดูใส่สบายไปหมดเขารู้สึกชอบรองเท้าคู่นี้มากเขาซื้อกลับบ้านมาในราคา220 บาทแล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นกับตัวของเขาคุณอาทิตย์มีอาชีพเป็นผู้สื่อข่าวมีวันหนึ่งทางบริษัทได้นำเครื่องสแกนรังสีออร่าเข้ามาเพื่อที่จะทำข่าวเลยได้เอาเครื่องสแกนของจริงมาเทสเครื่องรังสีออร่าจะเป็นคล้ายๆเครื่องถ่ายรูปเวลาเราถ่ายภาพออกมารอบๆตัวเราก็จะแผ่รังสีออกมาเป็นสีต่างๆแต่ละคนจะสีไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคนที่ถูกถ่ายด้วยพอคุณอาทิตย์ได้ลองถ่ายภาพที่ออกมาก็เป็นคลื่นสีเหลืองอมเขียวน้องที่เป็นคนดูแลเครื่องก็เลยถามว่าพี่เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับครีเอทีฟหรือชอบอะไรพวกนี้ใช่ไหมเพราะสีนี้บ่งบอกถึงคนที่มีความคิดสร้างสรรค์คุณอาทิตย์ก็บอกว่าใช่เขาเรียนเกี่ยวกับศิลปะมาจึงชอบอะไรพวกนี้คุณอาทิตย์เลยถามต่อไปว่าหลักการทำงานเครื่องนี้มันเป็นยังไงถ้าถ่ายรูปอีกครั้งเขาจะเป็นเหมือนเดิมไหมน้องก็ตอบว่ายังไงก็เป็นเหมือนเดิมเพราะคุณอาทิตย์ไม่ได้เดินไปไหนแล้วก็ยังอยู่ในอารมณ์ปกติเขาเลยขอให้น้องถ่ายรูปเขาอีกรอบแต่รอบนี้จากสีเหลืองอมเขียวกลับมีสีน้ำเงินสีครามอยู่บริเวณที่ท้องของเขาน้องคนที่ถ่ายรูปเลยถามไปว่าพี่มีอะไรที่ท้องหรือเปล่าตอนนี้พี่รู้สึกปวดท้องหรือว่ามีอาการท้องเสียไหมเขาก็ตอบว่าไม่ตอนนี้อาการเขาปกติดีทุกอย่างด้วยความสงสัยน้องเลยขอถ่ายรูปดูอีกครั้งปรากฏว่าครั้งนี้ที่กลางตัวของเขากลายเป็นสีน้ำเงินอมม่วงทั้งตัวไม่มีสีเหลืองหรือสีเขียวอยู่แล้วน้องคนที่ถ่ายรูปตกใจมากเพราะคนปกติสีจะไม่เปลี่ยนไวขนาดนี้น้องได้เรียกเพื่อนอีกคนให้เข้ามาช่วยดูแล้วก็ถามคุณอาทิตย์ว่าเพิ่งไปงานศพมาหรือเปล่าคุณอาทิตย์ได้ยินแบบนั้นเขาก็รู้เลยว่าน้องคงคิดว่ามีวิญญาณตามเขาอยู่แน่ๆก่อนที่เขาจะตอบไปว่าไม่เคยนะไม่ได้ไปมาเป็นปีแล้วและญาติของเขาที่รู้จักก็ไม่มีใครตายคุณอาทิตย์เริ่มสงสัยเลยเดินไปดูรูปที่ถ่ายชัดๆเขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติบางอย่างภาพโดยทั่วไปแสงออร่าจะออกมารอบๆตัวเราบริเวณช่วงไหล่และบริเวณหัวแต่ในรูปเหมือนมีแสงออร่าหนึ่งสีม่วงกลมๆลักษณะคล้ายหัวอีกหัวหนึ่งอยู่ข้างๆหัวของเขาคุณอาทิตย์ถามน้องไปว่าแสงแบบนี้หมายถึงอะไรก็ได้คำตอบว่าแสงสีน้ำเงินหรือสีม่วงจะเกี่ยวกับเรื่องลี้ลับส่วนใหญ่มักจะพบกับคนที่มีเซนส์หรือคนที่มีพระติดตัวแต่คุณอาทิตย์กลับไม่มีอะไรพวกนี้เลยเพราะเขาเองก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วและเหตุการณ์วันนั้นก็ผ่านไปปกติแล้วเวลาที่คุณอาทิตย์ได้ของมือสองมาเขามักจะใส่ก่อนที่จะซักทุกครั้งซึ่งรองเท้าคู่นี้ก็เหมือนกันเขาใส่ไปได้เกือบเดือนก็ถึงเวลาที่เขาคิดว่าน่าจะซักได้แล้ววันนั้นเป็นวันหยุดเขาได้หยิบรองเท้าขึ้นมาซักตอนนั้นก็เห็นเป็นสีน้ำตาลไหลออกมาจากแผ่นรองเท้าด้านล่างแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าตอนคนขายให้รองเท้ามาของน่าจะรวมกับของชิ้นอื่นแล้วของชิ้นนั้นอาจจะมีสนิมเลยมีคราบติดมาด้วยพอซักเสร็จเขาก็ใส่รองเท้าคู่นี้ไปตามปกติแต่ความแปลกก็คือยิ่งใส่รองเท้าคู่นี้ไปนานๆเขาก็เริ่มรู้สึกเจ็บฝ่าเท้าตรงจุดที่เป็นข้อเอ็นร้อยหวายทั้งที่รองเท้าที่เขาใส่ทั้งนิ่มทั้งใส่สบาย
จุดไหนที่รู้สึกว่ามันคับจนทำให้เขาเจ็บขาได้เลยตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพราะเขาเล่นกีฬามาหนักเลยไปหาคุณหมอแต่หมอก็บอกว่าไม่มีอะไรเท้าเขาดูปกติแต่แล้วอาการเจ็บขาของเขาก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆแล้วในทุกๆคืนที่เขานอนเขามักจะฝันว่ามีคนมาเคาะประตูห้องแต่ระหว่างที่ตื่นขึ้นเขาก็เหมือนได้ยินเสียงเคาะดังอยู่เขาเลยหันไปถามแฟนว่าได้ยินไหมแต่แฟนเขาก็ตอบว่าไม่ได้ยินเป็นแบบนี้เกือบทุกวันทั้งฝันว่ามีคนมาเคาะประตูและเท้าที่เจ็บขึ้นเรื่อยๆจนบางทีเขาถึงกับต้องให้แฟนเขามาช่วยดึงขึ้นจากเตียงเพราะเขาก็เจ็บจนเกือบลุกไม่ไหวเขาคิดว่าคงต้องหาเวลาว่างไปหาหมออีกรอบแต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปสักทีจนมีอยู่วันหนึ่งที่คุณอาทิตย์อยู่ที่อพาร์ตเมนต์คนเดียวเพราะแฟนของเขาจะมาหาแค่ช่วงเสาร์อาทิตย์วันนั้นเขากลับมาจากทำงานก็เดินขึ้นบันไดไปตามปกติเพื่อที่จะเข้าห้องแต่ระหว่างที่เดินไปเรื่อยๆตรงชั้นระหว่างบันไดจะมีชั้นพักตั้งกระจกอยู่เขามองผ่านกระจกไปก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อกีฬากำลังเดินขึ้นบันไดตามหลังเข้ามาชายคนนั้นมีอาการเจ็บที่ขาอย่างเห็นได้ชัดเขามีไม้ค้ำอันนึงค่อยๆพยุงตัวเองขึ้นบันไดมาทีละขั้นคุณอาทิตย์ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าคงเป็นคนที่พักอยู่เลยเดินขึ้นห้องไปตามปกติพอวันถัดมาระหว่างที่เขากำลังจะเดินขึ้นบันไดพอถึงชั้นพักก็เห็นชายคนเดิมเดินขึ้นบันไดตามหลังเข้ามารอบนี้เขาใส่เสื้อกีฬาอีกตัวไม่มีไม้ค้ำที่มือแล้วแต่คุณอาทิตย์รู้สึกว่าอาการที่ขาของเขาจะหนักขึ้นเรื่อยๆเพราะท่าทางที่เขาเดินดูลำบากและสีหน้าของเขาก็ดูปวดมากกว่าเมื่อวานผ่านมาประมาณ3 วันคุณอาทิตย์ก็ยังเจอเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่ขึ้นบันไดจะเห็นชายคนนี้ตามหลังมาตลอดแต่ความแปลกคือทุกครั้งที่เห็นเขาจะขึ้นบันไดมาถึงชั้นพักและเห็นผ่านกระจกจนมีอยู่วันหนึ่งคุณอาทิตย์เดินขึ้นมาบันไดจนถึงชั้นพักอีกครั้งเขาก็เห็นชายคนนั้นเดินเข้ามาตามหลังแต่รอบนี้ชายคนนั้นดูอาการหนักกว่าเดิมมากๆที่ขาของเขามีผ้าพันแผลสีขาวพันอยู่และรอบๆผ้าพันแผลก็มีเลือดไหลอยู่เต็มไปหมดเขาคิดในใจว่าถ้าคนเจ็บขายิ่งใช้เวลานานแผลก็ควรจะรีบหายสิแต่นี่ทำไมดูเหมือนอาการจะยิ่งหนักขึ้นเรื่อยๆซึ่งลักษณะเขาตอนนั้นก็ดูเหมือนคนปกติเป็นผู้ชายไว้ผมยาวๆเสื้อก็ใส่ไม่ซ้ำกันแต่ทุกครั้งที่เจอที่เสื้อเขาจะมีคราบดินคราบหญ้าเหมือนเพิ่งไปเตะบอลกับเพื่อนมาเวลาผ่านไปจนถึงวันที่เขาต้องซักรองเท้าอีกรอบระหว่างที่เขากำลังขัดรองเท้าอยู่ก็เห็นว่าพื้นรองเท้าเริ่มปริออกเขาเข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติของรองเท้ามือสองเลยตั้งใจจะเอาไปซ่อมแล้วเปลี่ยนพื้นรองเท้าใหม่ทั้งหมดระหว่างนั้นเขาก็ได้ดึงพื้นรองเท้าอันเก่าออกมาเขาถึงกับตกใจเพราะสิ่งที่อยู่ระหว่างพื้นรองเท้าคือเล็บของคนลักษณะเป็นเล็บนิ้วโป้งเท้าใหญ่ๆที่ถูกฉีกเป็นแนวทะแยงซึ่งถ้าใครเล็บฉีกแบบนี้คงจะเจ็บปวดมากๆตัวเล็บถูกอัดไว้ระหว่างรองเท้ากับพื้นรองเท้าคุณอาทิตย์เริ่มคิดถึงเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นหรือต้นเหตุจากการเจ็บขาของเขาจะมาจากการที่เขาไปซื้อของมือสองมาแต่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวเพราะถ้าเกี่ยวกันจริงๆเขาก็น่าจะเจ็บที่เล็บสิทำไมเขาถึงเจ็บที่ข้อเท้าพอคิดได้แบบนั้นเขาก็ปล่อยเรื่องนี้ไปแล้วก็เอารองเท้าไปซ่อมจนได้กลับมาใส่เหมือนเดิมระหว่างนั้นเขาก็ใช้ชีวิตไปตามปกติเขาก็ยังเจ็บขาอยู่และทุกครั้งที่ขึ้นบันไดอพาร์ตเมนต์ก็จะเจอผู้ชายคนนี้เดินตามหลังสลับกับได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้องอยู่ทุกครั้งจนมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณอาทิตย์เชื่อเลยว่าหลายๆอย่างที่เขาเจอมาอาจเกิดจากรองเท้าคู่นี้จริงๆวันนั้นคุณอาทิตย์กำลังเดินทางกลับจากที่ทำงานด้วยความที่งานของเขาจะกลับไม่ค่อยเป็นเวลาทำให้วันนั้นเขาเสร็จงานค่อนข้างดึกคุณอาทิตย์จะมีวินมอไซค์ที่ใช้ประจำเป็นลุงแก่ๆทุกครั้งแกจะบอกให้ลุงไปส่งเพราะลุงจะขับรถไม่เร็วมากและทางกลับที่ไวที่สุดก็คือเส้นทางด้านหลังอพาร์ตเมนต์เป็นทางลัดที่เขากลับบ่อยๆวันนั้นระหว่างที่ลุงขับรถไปส่งตอนที่เขาอยู่ข้างในซอยเขาได้ยินเสียงเหมือนคนหอบอยู่ใกล้ๆลักษณะเหมือนคนที่วิ่งแล้วหายใจทีๆเสียงค่อยๆใกล้เขาขึ้นเรื่อยๆเขาเริ่มรู้สึกแปลกเพราะลุงก็ขับรถอยู่ถึงจะไม่ได้เร็วมากแต่ก็ไม่น่ามีใครวิ่งตามหลังได้ไวขนาดนี้เสียงนั้นค่อยๆใกล้ขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายก็ใกล้จนเกือบจะประชิดหูของเขาแล้วก็มีเสียงหายใจเฮือกสุดท้ายดังขึ้น
คล้ายกับคนที่หายใจไม่ออกกำลังจะขาดอากาศหายใจเขาได้ยินแบบนั้นก็รีบหันหลังไปดูทันทีสิ่งที่เขาเห็นเกือบทำให้เขาช็อกเขาเห็นเป็นผู้ชายผมยาวใส่เสื้อกีฬาขาขาดข้างหนึ่งเป็นคนเดียวกับที่เขาเห็นเดินตามขึ้นบันไดทุกวันผู้ชายคนนั้นกำลังวิ่งตามหลังเขาติดๆลักษณะของผู้ชายคนนี้คือกำลังวิ่งขาเดียวอยู่ข้างหลังผมที่ยาวก็สะบัดไปสะบัดมาจนมองไม่เห็นหน้าเขาทำเสียงเหมือนหายใจไม่ค่อยออกกำลังจะขาดอากาศหายใจคุณอาทิตย์กลัวมากเขารีบหันหลังกลับไปมือก็จิกไปที่เอวของลุงวินมอไซค์อย่างแรงจนลุงวินมอไซค์ถึงกับหยุดจอดแล้วถามว่าเป็นอะไรคุณอาทิตย์หันหลังไปดูอีกรอบตอนนี้เขาไม่เจอผู้ชายคนนั้นแล้วเขาบอกให้ลุงรีบขับรถไปที่อพาร์ตเมนต์พอไปถึงเขาก็ค่อยๆลงจากมอไซค์ช้าๆตอนนี้ทั้งแขนและขาของเขารู้สึกเกร็งไปหมดขาก็ไม่ค่อยจะมีแรงค่อยๆพยุงขาตัวเองขึ้นบันไดทีละขั้นในใจก็นึกถึงผู้ชายคนนั้นคิดว่าที่เขาเจอเดินตามทุกวันคือผีจริงๆใช่ไหมหลังจากวันนั้นเขาก็ตัดสินใจเอารองเท้าคู่นั้นไปทิ้งซึ่งที่อพาร์ตเมนต์ของเขาตรงกลางระหว่างทางลงบันไดจะมีจุดสำหรับทิ้งของที่ไม่ได้ใช้เป็นจุดที่คนในอพาร์ตเมนต์จะเอาของที่ตัวเองไม่ใช้มากองรวมกันไว้จากนั้นแม่บ้านก็มาเก็บไปทิ้งอีกทีคุณอาทิตย์ก็เอารองเท้าคู่นั้นไปวางกองรวมกับของคนอื่นๆที่เอามาทิ้งแล้วในคืนนั้นทุกอย่างก็ดูเงียบสงบไม่มีเสียงเคาะประตูไม่มีกระทั่งฝันแปลกๆเขารู้สึกว่าเขาหลับสบายมากๆแล้วอยู่ๆเขาก็คิดขึ้นมาเองว่าที่เขาเจอมาคงไม่เกี่ยวกับรองเท้าเพราะเมื่อคืนเขาก็หลับได้ตามปกติเลยตั้งใจจะกลับไปเอารองเท้ากลับมาคืนเช้าวันนั้นคุณอาทิตย์ลงบันไดไปที่ชั้นสำหรับเก็บของปรากฏว่ารองเท้าที่เขาเอามาทิ้งไว้หายไปแล้วเขาคิดว่าแม่บ้านน่าจะเป็นคนเอาไปทิ้งแต่ก็ไม่เป็นไรจากนั้นเขาก็เดินไปทำงานจนถึงเวลาช่วงเลิกงานคุณอาทิตย์ก็นั่งวินมอไซค์ของลุงคนเดิมระหว่างที่ลุงกำลังจะเลี้ยวเข้าซอยหลังอพาร์ตเมนต์คุณอาทิตย์ก็เห็นชายคนหนึ่งผมยาวๆใส่เสื้อกีฬาขาขาดหนึ่งข้างยืนอยู่ที่มุมทางเลี้ยวที่มือของเขาถือรองเท้าผ้าใบสีขาวหนึ่งข้างเขายืนนิ่งๆอยู่แบบนั้นระยะห่างจากเขาประมาณ100 เมตรซึ่งเขามองเห็นไม่ค่อยชัดแต่เขาก็จำรูปร่างลักษณะชายคนนั้นได้ดีเพราะเหมือนกับคนที่วิ่งไล่เขาก่อนหน้านี้แล้วตรงจุดนั้นก็ค่อนข้างเปลี่ยวไม่น่ามีใครไปยืนทำอะไรตรงนั้นแน่ๆเขารีบตีไหล่ลุงแล้วบอกให้ลุงจอดจากนั้นเขาก็เดินอ้อมกลับไปทางเส้นทางหน้าอพาร์ตเมนต์แทนถึงจะไกลกว่าแต่เขาก็รู้สึกปลอดภัยมากกว่าระหว่างที่เดินกลับก็คิดถึงเรื่องรองเท้าที่ผู้ชายคนนั้นถือในใจก็คิดว่ามันจริงใช่ไหมที่เจอมาทั้งหมดมันเป็นเพราะรองเท้าจริงๆเหรอแค่รองเท้าคู่เดียวต้องตามมาหลอกมาหลอนกันขนาดนี้เลยทำไมก่อนหน้านี้ของมือสองโบราณที่เขาซื้อมาทั้งพระเครื่องทั้งแจกันเก่าที่น่าจะมีวิญญาณสิงอยู่กลับไม่มีระหว่างที่เดินไปด้วยเถียงกับตัวเองไปด้วยจนเมื่อเขาถึงอพาร์ตเมนต์เขาก็เดินขึ้นบันไดไปตามปกติระหว่างทางก็ผ่านจุดที่เขาเอาของมาทิ้งเขาถึงกับตกใจเพราะรองเท้าที่เขามาทิ้งถูกตั้งไว้ที่เดิมตอนนี้เขารู้แล้วว่าป้าแม่บ้านไม่ได้เอาไปทิ้งแต่คงมีคนหยิบเอาไปใช้แน่ๆพอรองเท้าก็ยังดูใหม่จะมีคนเอาไปใส่ก็ไม่แปลกเขาเริ่มใจไม่ดีไม่รู้ว่าคนที่ไปเอารองเท้ามาใช้ไปเจออะไรมาบ้างทำไมอยู่ๆเขาถึงเอารองเท้าคู่นี้มาวางไว้ที่เดิมคุณอาทิตย์ตัดสินใจหยิบรองเท้าคู่นี้ขึ้นห้องจากนั้นก็ใช้มีดกรีดไปที่รองเท้าเขาค่อยๆกรีดทีละนิดให้สภาพรองเท้าดูเละที่สุดจะได้ไม่ต้องมีคนเอาไปใช้ต่อพอกรีดเสร็จเขาก็ตั้งรองเท้าไว้ที่เก้าอี้แล้วก็ยกมือไหว้พร้อมกับพูดว่าผมเชื่อแล้วว่าผีมีจริงอย่าตามมาหลอกมาหลอนผมเลยจากนั้นก็เอารองเท้าคู่นี้ไปทิ้งขยะวันถัดมาเขาก็ได้ไปทำบุญที่วัดระหว่างที่เขาถวายสังฆทานเขาก็ได้เล่าเรื่องที่เจอมาทั้งหมดเกี่ยวกับรองเท้าให้หลวงพ่อฟังหลวงพ่อก็พูดกับเขาว่าที่มีอยู่ก็แย่อยู่แล้วยังจะไปทำบาปเพิ่มแล้วแกก็ไม่ได้พูดอะไรต่อระหว่างเดินทางกลับคุณอาทิตย์ก็มานั่งคิดถึงสิ่งที่หลวงพ่อพูดเขาก็คิดถึงอาการปวดที่ขาว่ามันเกี่ยวกับที่เขาชอบกินตีนไก่หรือเปล่าเพราะทุกครั้งที่เขาผ่านมาแถวนี้เขามักจะซื้อซุปเปอร์ตีนไก่ร้านหนึ่งกลับไปกินทุกครั้งและส่วนที่เขาชอบกินที่สุดของตีนไก่ก็คือข้อเท้าตรงที่เป็นข้อเอ็นไก่เขาได้ไปโรงพยาบาลเพื่อเอ็กซเรย์ดูขาอีกครั้งปรากฏว่าที่ขาของเขา
มีกระดูกนูนขึ้นออกมาหมอบอกว่ามันคือก้อนแคลเซียมที่สามารถเกิดขึ้นได้ทั่วร่างกายแต่เคสของคุณอาทิตย์ตัวแคลเซียมกับก่อตัวขึ้นมาชนกับเอ็นร้อยหวายทำให้เขารู้สึกปวดซึ่งในปัจจุบันตัวแคลเซียมนั้นก็ยังติดอยู่กับขาเขาตลอดตั้งแต่นั้นมาเขาก็เลิกกินขาไก่ไปเลยแล้วเขาก็ไม่เคยพบเจอวิญญาณผู้ชายคนนั้นมาหลอกมาหลอนอีกและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณอาทิตย์ได้ไปเจอมาใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังสามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาประสบการณ์การเจอผีเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ